สำหรับผมแล้วเจ้าชายน้อยไม่ใช่แค่หนังสือครับแต่นี่คือเข็มทิศที่จะนำทางเราไปสู่เส้นทางในวัยเด็กที่ถูกลืมเป็นเครื่องเตือนใจถึงความไร้เดียงสาที่เราเคยยึดถือความเรียบง่ายที่เราเคยหลงรักและความสัมพันธ์ที่หล่อเลี้ยงหัวใจเราโดยปราศจากอคติที่ซับซ้อนของการเป็นผู้ใหญ่วรรณกรรมเรื่องนี้จะช่วยให้เราเดินทางกลับไปหาสิ่งที่สำคัญที่แท้จริงของเราได้ครับสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่มนี้น่าเล่าตอนนี้คุณอยู่กับผมกิตชาติสิริโดยผมจะนำหนังสือที่น่าสนใจมาสรุปในรูปแบบของผมเพื่อที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายขึ้นและสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงนะครับและหนังสือที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้คือหนังสือที่ชื่อว่าเจ้าชายน้อยครับก่อนที่จะไปฟังกันผมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเราเล่าเรื่องขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจเลยนะครับหนังสือเล่มนี้ได้ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคศ1943และถูกแปลไปแล้วกว่า300ภาษาทั่วโลกหนังสือเล่มนี้ครับกลายเป็นวรรณกรรมเยาวชนขึ้นแท่นที่ติดอันดับหนังสือขายดีระดับโลกสำหรับผมแล้วหนังสือเล่มนี้มันไม่ใช่แค่วรรณกรรมเยาวชนครับมันมีคุณค่าสำหรับผู้ใหญ่อย่างเราทุกคนมากๆเลยครับซึ่งเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้นะครับมันอยู่ตรงที่ว่าแต่ละคนที่ได้อ่านเนี่ยจะมีการตีความในรูปแบบของตัวเองที่มันหลากหลายและแตกต่างกันออกไปและในวันนี้ครับผมจะเริ่มเล่าเนื้อหาของหนังสือให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตีความและพูดถึงความหมายผ่านมุมมองของผมในส่วนท้ายกันนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มอรรถรสในการฟังนะครับผมแนะนำให้คุณผู้ฟังจินตนาการว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่นิทานนะครับมันจะทำให้เราสามารถมองตัวละครได้ลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิมมากๆครับผู้เขียนของเราครับเขามีชื่อว่าองตวนเดอแซงเต็กซูเปรีเขามีอาชีพเป็นนักบินของกองทัพฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับเข้าสู่เนื้อหาในหนังสือกันเลยนะครับในสมัยที่แซงเต็กซูเปรีเขาอายุได้6ขวบเขาชื่นชอบเรื่องของการผจญภัยในป่าทึบเอามากๆเลยครับเขาได้หัดวาดรูปหนึ่งขึ้นมาและนั่นมันก็เป็นผลงานชิ้นเอกของเขาเลยครับแซงเต็กซูเปรีเอาผลงานนี้ไปให้ผู้ใหญ่ดูแล้วก็ถามว่านี่พวกคุณรู้สึกยังไงกลัวรูปที่ฉันเพิ่งวาดไหมพวกผู้ใหญ่เลยตอบกลับมาว่านี่ไอ้หนูทำไมฉันถึงต้องกลัวหมวกด้วยล่ะ แซงเต็กซูเปรีรู้สึกเฟลมากครับเพราะเขากำลังวาดรูปงูเหลือมที่กินช้างเข้าไปทั้งตัวต่างหากมิหนำซ้ำครับพวกผู้ใหญ่ก็ได้แนะนำให้เขาเลิกยุ่งกับเรื่องอะไรแบบนี้แล้วไปสนใจเรื่องภูมิศาสตร์คณิตศาสตร์แทนเถอะเส้นทางชีวิตของแซงเต็กซูเปรีเลยมาลงเอยด้วยการเป็นนักบินครับแล้วเวลาที่เขาเจอใครที่รู้สึกว่าฉลาดหลักแหลมเขาก็จะให้ดูรูปที่เขาวาดครับถ้าคนนั้นบอกว่ารูปวาดเป็นรูปหมวกเขาก็จะไม่เสียเวลาคุยเรื่องงูเหลือมให้ฟังเลยแต่จะเปลี่ยนไปคุยเรื่องการเมืองหรือเรื่องกอล์ฟแทนครับและผู้คนส่วนใหญ่ก็รู้สึกดีครับที่ได้รู้จักกับคนที่คุยเรื่องทำนองนี้กันแซงเต็กซูเปรีเขามองว่าชีวิตของเขามันเดียวดายสิ้นดีครับเขาไม่มีใครในชีวิตเลยที่จะสามารถพูดคุยกันได้อย่างเข้าอกเข้าใจจริงๆจนกระทั่งเมื่อ6ปีก่อนครับเครื่องบินของเขาไปเสียอยู่ที่ทะเลทรายซาฮาราทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกดินแดนที่แสนจะอ้างว้างและโดดเดี่ยวแซงเต็กซูเปรีเขามีน้ำดื่มที่สามารถอยู่ได้เพียงแค่8วันเท่านั้นดังนั้นเขาจึงต้องรีบซ่อมเครื่องยนต์ให้ได้ไวที่สุดในคืนแรกเขานอนหลับไปอย่างเหน็ดเหนื่อยครับนี่ช่วยวาดรูปแกะให้หน่อยได้ไหมเสียงเล็กๆได้ปลุกเขาขึ้นเขาตกใจมากและขยี้ตาตัวเองเพื่อเช็คให้แน่ใจว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้านั้นมีตัวตนจริงๆเขาเห็นเด็กคนหนึ่งครับมีผมสีทองและสวมชุดคลุมสีเขียวเด็กคนนี้ไม่มีท่าทีหลงทางหรืออ่อนแรงหิวโหยหรือกระหายน้ำแต่อย่างใดเลยครับน่าแปลกใจมากๆครับแซงเต็กซูเปรีจึงรวบรวมสติและพูดออกไปว่าเธอมาทำอะไรอยู่ที่นี่เจ้าชายน้อยก็ได้ตอบกลับเขามาว่ากรุณาวาดแกะให้ฉันหน่อยแซงเต็กซูเปรีหรือนักบินของเราเขาไม่เข้าใจเลยครับว่าเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้าคืออะไรแต่ด้วยความที่กลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยเขาจึงวาดภาพงูเหลือมที่ผู้ใหญ่ล้วนมองว่ามันคือหมวกให้เจ้าชายน้อยแทนครับเนื่องจากเขาไม่เคยวาดภาพแกะมาก่อนไม่เอาฉันไม่ได้อยากได้ช้างในงูเหลือมน่ากลัวช้างก็ตัวใหญ่บ้านฉันเล็กฉันอยากได้แกะวาดแกะให้ฉันตัวนึงเถอะนะน่าทึ่งมากเลยครับเจ้าชายน้อยเป็นใครกันและเขาคือคนแรกที่เข้าใจภาพนี้แซงเต็กซูเปรีจึงยอมวาดแกะให้เขาครับไม่เอาหน้าตัวนี้หน้ามันดูป่วยไม่เอาตัวนี้มันมีเขามันคือแพะต่างหากไม่เอาตัวนี้หรอกมันแก่เกินไป
เจ้าชายน้อยยังคงขอให้นักบินวาดรูปแกะให้ใหม่เนื่องจากยังไม่พอใจกับรูปที่ได้มาด้วยความที่แซงเต็กซูเปรีเขาต้องรีบซ่อมเครื่องยนต์ต่อให้เสร็จเขาก็เลยวาดรูปกล่องสี่เหลี่ยมที่ถูกเจาะรูไว้3รูเอ้านี่คือกล่องแกะที่เธอต้องการมันอยู่ในนี้เจ้าชายน้อยมีใบหน้าที่สดใสอย่างเห็นได้ชัดเลยครับฉันชอบมากนี่แหละที่ฉันอยากได้นี่เธอคิดว่าแกะตัวนี้มันจะกินหญ้าเยอะไปหรือเปล่าบ้านของฉันมันแคบนักบินจึงตอบว่าฉันวาดแกะให้เธอตัวเล็กนิดเดียวเองเจ้าชายน้อยก็ตอบว่าไม่มันไม่เล็กเกินไปหรอกโอ้ดูสิมันกำลังนอนหลับด้วยและนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้นักบินกับเจ้าชายน้อยได้รู้จักกันครับแซงเต็กซูเปรีเขาได้เล่าว่าเจ้าชายน้อยเนี่ยเป็นคนที่ตั้งคำถามมากมายครับแต่ว่าไม่เคยสนใจฟังคำถามที่ตัวเขาเองได้ถามกลับเลยแต่ก็พอจะจับใจความได้ว่าเจ้าชายน้อยมาจากดาวดวงอื่นแซงเต็กซูเปรีเขาจึงได้ถามว่าเธอมาจากไหนกันแน่เด็กน้อยของฉันบ้านของเธออยู่ที่ไหนอยากจะพาเจ้าแกะน้อยตัวนี้ไปที่ไหนกันแน่แต่เจ้าชายน้อยกลับตอบมาว่าการที่เธอให้กล่องมามันดีมากเลยนะฉันจะใช้เป็นบ้านของแกะในตอนกลางคืนนักบินจึงได้บอกไปว่าแน่นอนถ้าเธอทำตัวน่ารักฉันจะให้เชือกกับหลัก1 อันแก่เธอจะได้ผูกมันได้ในตอนกลางวันผูกมันงั้นเหรอทำไมคิดอะไรแปลกๆเจ้าชายน้อยถามกลับนักบินจึงตอบว่าก็ถ้าเธอไม่ผูกมันก็จะเดินลงหายไปไงเจ้าชายน้อยหัวเราะแล้วก็พูดว่าก็ฉันบอกแล้วว่าบ้านฉันเล็กนิดเดียวการเดินตรงไปข้างหน้านั้นมันไปได้ไม่ไกลหรอกจากคำพูดนี้คุณผู้ฟังน่าจะพอรู้แล้วนะครับว่าดาวที่เจ้าชายน้อยจากมาดาวดวงนั้นคงเล็กมากๆและจากการที่นักบินได้รู้จักกับเจ้าชายน้อยก็ทำให้เขาแน่ใจว่าเจ้าชายน้อยมาจากดาว B612 นั่นเองครับมีนักดาราศาสตร์ชาวตุรกีส่องกล้องพบดาวดวงนี้ครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2452เขาเสนอการค้นพบครั้งนี้แต่ไม่มีใครเชื่อเขาเพราะเขามีการแต่งตัวแปลกๆแต่พอปีพ.ศ. 2463เขาได้แต่งตัวอย่างสง่าผ่าเผยทุกคนก็เชื่อเขาแหมมาปุ๊บก็จิกกัดเลยครับแซงเต็กซูเปรีเขาได้บอกครับว่าที่เขาพูดถึงรายละเอียดของดาว B612 เนี่ยก็เพราะว่าพวกผู้ใหญ่เนี่ยชอบตัวเลขกันคุณผู้ฟังลองสังเกตดูนะครับว่าเวลาที่เราเล่าเรื่องเพื่อนใหม่ของเราผู้ใหญ่ก็จะถามว่าเขาอายุเท่าไหร่มีพี่น้องกี่คนที่บ้านของเขามีรายได้เท่าไหร่อะไรทำนองนี้ไม่มีใครเคยถามเลยว่าเขาชอบสะสมผีเสื้อไหมชอบฟังเพลงหรือเปล่าเสียงของเขาเป็นแบบไหนสมมุติว่าถ้าเราไปบอกกับผู้ใหญ่ว่ามีดอกกล้วยไม้สีขาวแก้มม่วงอยู่ที่หน้าต่างมีนกน้อยเกาะอยู่บนหลังคาผู้ใหญ่จะจินตนาการถึงความสวยงามนั้นไม่ออกแต่ถ้าเราบอกไปว่าบ้านหลังนั้นราคาตั้ง100 ล้านแน่พวกผู้ใหญ่ก็จะใช้จินตนาการได้ทันทีเลยครับว่าโอ้โหมันช่างงดงามอะไรเช่นนี้ผู้เขียนกำลังจะสื่อว่าถ้าเขาพูดว่าเจ้าชายน้อยมีตัวตนจริงๆเพราะเขาน่ารักมีชีวิตชีวาหัวเราะเก่งและอยากได้แกะ1 ตัวถ้าพูดแบบนี้พวกผู้ใหญ่ก็จะหาว่าเขาพูดไปเรื่อยดังนั้นเขาจึงขอบอกแค่ว่าเจ้าชายน้อยมาจากดาว B612 ก็น่าจะเพียงพอแล้วทุกฉากทุกเหตุการณ์ของหนังสือเล่มนี้ซ่อนไปด้วยความหมายทั้งนั้นเลยครับคุณผู้ฟังหลังจากเหตุการณ์ได้ดำเนินไปตอนนี้ก็เข้าสู่เช้าวันที่3แล้วครับที่แซงเต็กซูเปรีได้อยู่กับเจ้าชายน้อยนี่ตอนที่ต้นไทรมันจะโตมันจะต้องเป็นต้นเล็กๆมาก่อนใช่ไหมแบบนี้แกะตัวนั้นมันจะกินต้นไทรไหมเจ้าชายน้อยพูดนักบินจึงตอบว่าใช่สิว่าแต่ทำไมเธอถึงอยากให้แกะกินต้นไทรด้วยล่ะไม่น่าจะต้องถามเจ้าชายน้อยตอบแซงเต็กซูเปรีจึงพยายามทำความเข้าใจปัญหานี้ด้วยตัวเองเขาเชื่อว่าดาวที่เจ้าชายน้อยอยู่นั้นก็คล้ายกับดาวดวงอื่นที่มีทั้งเมล็ดพันธุ์ที่ดีและไม่ดีถ้าเป็นต้นกุหลาบเราก็คงจะปล่อยให้มันเติบโตแต่ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ดีก็ต้องรีบกำจัดทิ้งและเมล็ดพันธุ์ไม่ดีของเจ้าชายน้อยก็คงน่าจะเป็นต้นไทรแน่นอนถ้าปล่อยให้ต้นไทรได้เติบโตมันก็จะขึ้นเต็มดวงดาวของเจ้าชายน้อยรากของมันคงจะทำให้ดวงดาวนั้นแตกสลายไปทั้งดวงอย่างแน่นอนแล้วเจ้าชายน้อยก็ได้พูดขึ้นมาครับว่าเมื่อเราแต่งตัวเสร็จในตอนเช้าเราต้องดูแลทำความสะอาดดวงดาวของเราต้องกำจัดต้นไทรอย่างสม่ำเสมอต้นไทรเมื่อมันเป็นต้นอ่อนมันก็คล้ายกับกุหลาบอย่างมากงานที่ฉันทำมันน่าเบื่อแต่ก็ง่ายมากเลยบางครั้งการผัดวันประกันพรุ่งก็อาจจะไม่เสียหาย
แต่ถ้าเป็นเรื่องต้นไทรมันคือภัยร้ายแรงสุดๆเลยล่ะแล้วต่อไปเป็นเหตุการณ์ในเช้าวันที่ 4ครับเจ้าชายน้อยได้พูดขึ้นว่าฉันชอบตอนพระอาทิตย์ตกดินจังเลยไปดูพระอาทิตย์ตกดินกันนะ ที่ดวงดาวของฉันมันเล็กมากในวันหนึ่งฉันเห็นพระอาทิตย์ตกดินตั้ง43ครั้งน่ะแค่ฉันเลื่อนเก้าอี้ไป2-3 ก้าวก็ได้เห็นดวงอาทิตย์ตกอีกแล้วเธอรู้ไหมในยามแสนเศร้าคนเราชอบดูพระอาทิตย์ตกแซงเต็กซูเปรีจึงได้ถามกลับไปว่าในวันที่เธอดูพระอาทิตย์ตกตั้ง43ครั้งเธอคงเศร้ามากสินะเจ้าชายน้อยเงียบมาเข้าสู่วันที่ 5กันครับวันนี้เราจะได้รู้จักเจ้าชายน้อยอย่างลึกซึ้งขึ้นไปกว่าเดิมเจ้าชายน้อยถามแซงเต็กซูเปรีถึงเรื่องแกะที่เคยคุยกันไว้ต่อครับแกะมันกินดอกไม้ที่มีหนามด้วยเหรอแซงเต็กซูเปรีตอบว่าใช่มันกินอ้าวแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นหนามจะมีไว้ทำไมล่ะฉันก็ไม่รู้สิแซงเต็กซูเปรีตอบระหว่างนั้นครับเขาก็วุ่นวายกับการซ่อมเครื่องยนต์และแซงเต็กซูเปรีเขาก็กุ้มใจมากเพราะว่าน้ำดื่มเหลือพออีกแค่3 วันเท่านั้นนี่แล้วมันมีหนามไว้ทำไมนะนี่สรุปแล้วหนามมีไว้ทำอะไรหรอเจ้าชายน้อยถามซ้ำๆจนนักบินหงุดหงิดแล้วตอบไปว่าหนามอะหรอมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกที่มันเป็นแบบนั้นก็เพราะเจ้าดอกไม้มันใจร้ายไงล่ะฉันไม่เชื่อดอกไม้นั้นแสนจะอ่อนแอมันไร้เดียงสาจะตายมันคิดว่ามันร้ายกาจด้วยการมีหนามไว้ป้องกันแล้วเธอล่ะเธอเชื่อว่าดอกไม้พอทีฉันไม่เชื่ออะไรเลยเห็นไหมว่าฉันกำลังทำธุระสำคัญอยู่เจ้าชายน้อยยืนอึ้งอยู่พักหนึ่งแล้วมองดูแซงเต็กซูเปรีที่กำลังพยายามซ่อมเครื่องยนต์พร้อมนิ้วมือดำๆที่เลอะคราบน้ำมันเต็มไปหมดแล้วเจ้าชายน้อยก็พูดขึ้นมาว่านี่เธอพูดกับฉันเหมือนที่พวกผู้ใหญ่เขาพูดกันเลยเธอปนกันหมดเธอทำทุกสิ่งสับสนหมดฉันรู้จักดาวอยู่ดวงหนึ่งมีชายหน้าแดงคล้ำอาศัยอยู่เขาไม่เคยดมดอกไม้เลยเขาไม่สนใจที่จะมองด้วยซ้ำไม่รักใครไม่เคยทำอะไรนอกจากการคิดเลขและพูดซ้ำๆว่าตัวเองเป็นคนเอาการเอางานนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้เขาหยิ่งเขาไม่ใช่มนุษย์หรอกเขาเป็นเห็ดหมายถึงยังไงนะนักบินถามเจ้าชายน้อยตอบด้วยอารมณ์ที่กำลังโกรธอยู่ว่าดอกไม้มันผลิตหนามมานับล้านปีแล้วและแกะก็กินดอกไม้มาตลอดระยะเวลาที่ยาวนานแล้วมันไร้สาระตรงไหนถ้าเราจะหาสาเหตุว่าดอกไม้สร้างหนามเพื่ออะไรเรื่องของแกะกับดอกไม้มันไม่สำคัญเลยเหรอเรื่องนี้มันสำคัญน้อยกว่าการคิดเลขของนายอ้วนหน้าแดงคนนั้นตรงไหนถ้าฉันรู้จักดอกไม้ดอกหนึ่งซึ่งเป็นดอกไม้ดอกเดียวที่ไม่เหมือนที่อื่นในโลกและถ้าแกะน้อยสามารถกินดอกไม้ให้หายไปได้เรื่องนี้ยังไม่สำคัญอีกเหรอเจ้าชายน้อยยังคงหน้าแดงก่ำและพูดต่อไปว่าถ้าใครคนหนึ่งรักดอกไม้ดอกหนึ่งซึ่งมีเพียงดอกเดียวเท่านั้นในดวงดาวนับพันล้านดวงแค่ได้มองดอกไม้ดอกนั้นก็มีความสุขมากพอแล้วแต่ถ้าแกะกินดอกไม้ดอกนั้นไปก็เปรียบเสมือนดาวทุกดวงดับลงพร้อมกันทั้งโลกในสายตาของฉันเรื่องนี้มันยังไม่สำคัญอยู่อีกใช่ไหมเจ้าชายน้อยพูดไปร้องไห้ไปจนไม่สามารถพูดอะไรต่อได้อีกแซงเต็กซูเปรีได้วางอุปกรณ์ทุกอย่างและรีบเข้าไปปลอบเจ้าชายน้อยครับตอนนี้เป็นเวลากลางคืนเขาได้โอบกอดเจ้าชายน้อยไว้พร้อมกล่อมให้เจ้าชายน้อยเข้านอนแซงเต็กซูเปรีได้บอกว่าดอกไม้ที่เธอรักไม่ได้อยู่ในอันตรายนะฉันจะวาดปลอกครอบปากให้เจ้าแกะน้อยของเธอและฉันจะวาดเครื่องป้องกันตัวให้ดอกไม้ของเธอด้วยนักบินไม่รู้ครับว่าเขาจะปลอบเจ้าชายน้อยอย่างไรดีเพราะดินแดนแห่งน้ำตามันแสนลี้ลับซะเหลือเกินเนื้อเรื่องต่อไปนี้จะเป็นเนื้อเรื่องที่เจ้าชายน้อยพูดคุยกับดอกไม้ดอกนั้นบนดาว B612 ก่อนที่เขาจะจากมาครับเราไม่รู้ครับว่าดอกไม้ดอกนี้เมล็ดพันธุ์ของมันมาจากที่ไหนแต่เจ้าชายน้อยดูแลอย่างเอาใจใส่เพราะว่าใบของมันแตกต่างจากใบของต้นอื่นๆมันคือดอกกุหลาบที่แสนจะรักสวยรักงามและในรุ่งอรุณของเช้าวันหนึ่งดอกไม้ได้พูดขึ้นมาพร้อมกับหาวไปด้วยว่าฉันยังงัวเงียอยู่เลยขอโทษด้วยนะผมก็ยังไม่ได้หวียุ่งเหยิงไปหมดเจ้าชายน้อยกล่าวชมว่าเธอสวยอะไรขนาดนี้ดอกกุหลาบตอบว่าจริงเหรอจ๊ะและฉันก็ยังเกิดมาพร้อมกับดวงอาทิตย์ที่ขึ้นด้วยนะเจ้าชายน้อยเขานึกในใจครับว่าดอกไม้ดอกนี้ไม่ได้มีความถ่อมตัวเลยแต่ก็สวยบาดใจเขาอยู่ดีครับฉันหิวแล้วถ้าคุณจะช่วยคิดถึงฉันหน่อยช่วยหาอาหารให้ฉันที
เจ้าชายน้อยได้ยินแบบนี้เขาจึงรีบไปหาน้ำมารดให้ดอกกุหลาบดอกนี้ตอนนี้เจ้าชายน้อยเริ่มรู้สึกแย่แล้วครับเพราะเขาต้องมาทำความเข้าใจกับดอกกุหลาบและดอกกุหลาบก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันไม่เคยกลัวเสือเลยนะแต่ว่าฉันกลัวลมเธอช่วยหาอะไรมากั้นลมให้ฉันหน่อยได้ไหมในตอนเย็นเธอต้องหาอะไรมาคลุมให้ฉันหน่อยนะบนดวงดาวดวงนี้มันหนาวมากเลยและดอกกุหลาบก็ไอขึ้นมาครับเพื่อให้เจ้าชายน้อยรู้สึกผิดที่ไม่ยอมรีบไปหาที่กันลมมาให้พอเป็นแบบนี้เจ้าชายน้อยจึงเริ่มรู้สึกระแวงดอกไม้ครับทั้งที่เขามีความรักและหวังดีต่อดอกไม้แต่พอเขาใส่ใจกับคำพูดของดอกไม้มันทำให้เจ้าชายน้อยเป็นทุกข์มากๆเลยครับแต่ว่าเจ้าชายน้อยก็ไปหาที่ครอบแก้วมาครอบให้ดอกกุหลาบด้วยความเป็นห่วงอยู่ดีครับเจ้าชายน้อยเล่าให้แซงเต็กซูเปรีฟังว่าฉันไม่น่าไปฟังเธอเลยเราต้องไม่ฟังเรื่องที่ดอกไม้บ่นเราควรแค่เชยชมและดมมันเท่านั้นดอกไม้ดอกนั้นทำให้โลกของฉันหอมหวานแต่ฉันรู้สึกว่าฉันไม่เข้าใจอะไรเลยตอนนี้ฉันควรจะตัดสินเธอจากการกระทำเธอสิไม่ใช่คำพูดของเธอทำให้โลกของฉันหอมหวานและแจ่มใสฉันไม่ควรจะหนีจากเธอมันเลยฉันควรจะเห็นความอ่อนหวานที่ซ่อนอยู่ภายใต้มารยาของเธอดอกไม้ก็มีอารมณ์หวั่นไหวง่ายเช่นนี้แหละฉันนี่อ่อนหัดเกินกว่าจะรู้จักรักโอ้โหความหมายมันลึกซึ้งมากๆเลยครับในเรื่องของการตีความไว้เดี๋ยวเราไปคุยกันในส่วนท้ายของคลิปนะครับสาเหตุที่ทำให้เจ้าชายน้อยต้องจากดาว B612 มาเพราะความที่เขาไม่เข้าใจในดอกกุหลาบครับเช้าก่อนที่จะจากดาวดวงนั้นเจ้าชายน้อยได้จัดการดาวของเขาให้เป็นระเบียบเจ้าชายน้อยมีภูเขาไฟที่สูงระดับเข่าอยู่3ลูกครับเป็นลูกที่ยังมีไฟปะทุอยู่2ลูกและอีกลูกเหมือนว่าจะดับไปแล้วเจ้าชายน้อยได้ทำการขูดเขม่าวไฟที่ปล่องภูเขาไฟเพื่อที่ให้ไฟยังคุกรุ่นแต่ไม่รุนแรงเจ้าชายน้อยบอกว่าภูเขาไฟก็เปรียบเสมือนปล่องไฟในบ้านครับแล้วเจ้าชายน้อยก็ถอนต้นไทรที่เพิ่งงอกออกทิ้งพร้อมความคิดที่ว่าคราวนี้เขาจะไม่กลับมาที่นี่อีกแต่งานประจำพวกนี้มันก็มีความหมายต่อเขาเหลือเกินครับและเจ้าชายน้อยครับเขาก็มารดน้ำให้ดอกกุหลาบเป็นครั้งสุดท้ายและหาที่ครอบแก้วมาบังให้ดอกกุหลาบในวันที่เขาจะไม่อยู่แล้วลาก่อนนะเจ้าชายน้อยกล่าวดอกกุหลาบเงียบลาก่อนลาก่อนนะเจ้าชายน้อยพูดซ้ำดอกกุหลาบจึงตอบกลับมาว่าฉันนี่โง่เขลาจริงๆเลยนะฉันขอโทษนะพยายามทำให้ตัวเองมีความสุขนะเจ้าชายน้อยไม่เข้าใจความอ่อนหวานอันสงบเงียบนี้ครับดอกกุหลาบจึงได้พูดว่าฉันรักเธอจริงๆนะเธอไม่รู้หรอมันเป็นความผิดของฉันเองแต่ไม่เป็นไรเพราะอันที่จริงเธอเองก็โง่พอๆกับฉันพยายามทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุดนะส่วนฝาครอบแก้วนั้นทิ้งมันเถอะเอาจริงๆฉันไม่ได้ต้องการมันหรอกแล้วลมล่ะเจ้าชายน้อยพูดด้วยความเป็นห่วงฉันน่ะไม่ได้เป็นหวัดรุนแรงอะไรขนาดนั้นหรอกอากาศเย็นๆตอนค่ำคืนก็ทำให้ฉันสดชื่นฉันเป็นดอกไม้นะส่วนเรื่องสัตว์ที่จะมารบกวนจริงๆแล้วฉันก็ต้องยอมทนกับหนอนบ้างถ้าฉันต้องการที่จะรู้จักกับผีเสื้อสิ่งพวกนี้มันก็สวยงามนะเพราะไม่อย่างนั้นใครจะแวะมาเยี่ยมฉันล่ะในเมื่อเธอกำลังจะจากฉันไปแสนไกลไม่ต้องห่วงนะฉันไม่กลัวพวกสัตว์ร้ายฉันมีหนามแหลมเจ้าชายน้อยมองไปที่หนามของดอกกุหลาบที่มีหนามเพียงแค่4หนามอย่ามัวชักช้าเลยมันน่ารำคาญในเมื่อตัดสินใจว่าจะไปแล้วก็ไปซะเถอะที่ดอกกุหลาบพูดแบบนี้เพราะว่าเขาไม่อยากให้เจ้าชายน้อยเห็นว่าเขากำลังร้องไห้เสียใจครับและหลังจากที่ออกจากดวงดาว B612 มาเจ้าชายน้อยก็ได้ออกเดินทางไปที่ดาวดวงอื่นๆเพื่อหาสิ่งที่น่าสนใจและศึกษามันครับดาวดวงแรกที่เจ้าชายน้อยไปเขาเจอกับพระราชาองค์หนึ่งครับพระราชามองว่าทุกคนคือข้าราชบริพารของตัวเองทั้งหมดเจ้าชายน้อยยืนหาวต่อหน้าพระราชาด้วยความเหนื่อยล้าพระราชาจึงพูดว่าการหาวต่อหน้าพระมหากษัตริย์ถือว่าผิดมารยาทฉันขอสั่งห้ามเจ้าชายน้อยตอบว่าฉันกลั้นไม่ได้หรอกฉันเดินทางมานานแล้วก็ยังไม่ได้นอนด้วยพระราชาพูดแต่ก็แปลกดีไม่เคยเห็นคนหาวมานานแล้วถ้าอย่างนั้นฉันอนุญาตหาวเลยนี่คือคำสั่งเจ้าชายน้อยพูดฉันหาวไปแล้วฉันหาวตอนนี้ไม่ออกพระราชาพูดถ้าอย่างนั้นอนุญาตให้หาวหรือไม่หาวก็ได้ในส่วนนี้ครับกำลังสะท้อนให้เห็นว่าพระราชายึดถือในเรื่องของการให้คนเคารพจึงพยายามจะออกคำสั่งที่มันสมเหตุสมผลและเจ้าชายน้อยเขาก็สงสัยว่าดาวดวงนี้มันเล็กมากๆมันจะมีอะไรให้พระราชาปกครองจึงถามพระราชาออกไปและพระราชาก็ตอบกลับมาว่าพระราชาได้ปกครองทุกสิ่งพร้อมโบกมือไปรอบๆพระราชาได้บอกว่าเขาปกครองดวงดาวทุกดวง
ทันใดนั้นเจ้าชายน้อยก็รู้สึกนึกถึงดวงดาวที่ตัวเองเพิ่งจากมาจึงอยากเห็นพระอาทิตย์ตกเลยขอให้พระราชาช่วยสั่งให้ดวงอาทิตย์ตกให้หน่อยพระราชาจึงได้บอกเจ้าชายน้อยว่าเราต้องไม่ขออะไรใครที่เกินกำลังของเขาอำนาจต้องตั้งอยู่บนเหตุผลหากฉันสั่งให้นายพลคนหนึ่งบินขึ้นฟ้าแล้วถ้าเขาทำไม่ได้นั่นย่อมเป็นความผิดของฉันแล้วเจ้าชายน้อยก็หาวอีกครั้งเขาเสียดายที่ไม่ได้ดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็เบื่อจึงขอตัวกลับพระราชาได้บอกว่าอย่าเพิ่งไปเลยฉันจะให้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมให้กับเธอแต่ที่นี่ไม่มีคนผิดให้เราตัดสินนี่เจ้าชายน้อยสงสัยพระราชาจึงบอกว่าเจ้าก็ตัดสินตัวเองสิเพราะนี่คือสิ่งที่ยากที่สุดแล้วคนเรามักจะตัดสินคนอื่นได้แต่ไม่สามารถตัดสินตัวเองถ้าเจ้าทำได้เจ้าก็คือปราชญ์ที่แท้จริงคนหนึ่งเลยแล้วเจ้าชายน้อยก็ออกเดินทางไปยังดาวดวงที่2ที่มีชายหลงตัวเองอาศัยอยู่ชายคนนี้จะโค้งคำนับเวลาที่คนชื่นชมเขาปรบมือให้ฉันสิชายคนนี้แนะนำเจ้าชายน้อยเจ้าชายน้อยปรบมือให้ชายคนนี้ก็ก้มโค้งคำนับชายหลงตัวเองเขาจะไม่ได้ยินใครพูดอะไรทั้งนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องที่กล่าวชมเขาต้องการให้เจ้าชายน้อยยอมรับในตัวเขาว่าเขาเป็นคนที่หล่อที่สุดแต่งตัวดีที่สุดรวยที่สุดฉลาดที่สุดบนดาวดวงนี้เจ้าชายน้อยจึงได้พูดว่าแต่ดาวดวงนี้มีแค่เธอคนเดียวเองนะชายหลงตัวเองพูดช่วยทำให้ฉันมีความสุขเถอะชื่นชมฉันเถอะถึงแม้ว่าฉันจะมีเพียงคนเดียวก็ตามโอเคฉันชื่นชมเธอเจ้าชายน้อยกล่าวพร้อมพยักไหล่และสงสัยว่ามันจะมีประโยชน์อะไรกันพร้อมออกไปจากดาวดวงนี้ดาวดวงที่3เจ้าชายน้อยไปเจอกับนักดื่มคนหนึ่งเขาเห็นชายคนนั้นนั่งดื่มสุราจึงได้ถามออกไปว่าทำไมเธอถึงต้องดื่มชายนักดื่มจึงตอบว่าฉันดื่มเพื่อลืมอะไรชายนักดื่มก็ตอบกลับมาว่าลืมที่ต้องอับอายขายหน้าเจ้าชายน้อยก็เลยงงครับว่าขายหน้าเรื่องอะไรนักดื่มก็ตอบกลับมาว่าก็เรื่องที่ฉันนั่งดื่มแบบนี้ไงเจ้าชายน้อยจึงจากที่นี่ไปพร้อมความสับสนอันนี้ถ้าให้ผมตีความผมคิดว่าชายคนนี้รู้ว่าการดื่มแบบนี้มันไม่ดีเขาอับอายที่ต้องทำแบบนี้แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะต้องแก้ไขยังไงดีเขาจึงเลือกที่จะดื่มต่อไปเพื่อให้ตัวเองลืมแล้วมันก็วนลูปแบบนี้ครับแล้วต่อมาครับเจ้าชายน้อยเดินทางไปที่ดาวดวงที่4เจอกับนักธุรกิจที่ยุ่งจนไม่มีเวลาที่จะเงยหน้าขึ้นมามองเจ้าชายน้อยด้วยซ้ำเมื่อเจ้าชายน้อยมาถึงก็เห็นชายนักธุรกิจคนนี้เอาแต่ก้มหน้าก้มตานับเลขและบอกกับเจ้าชายน้อยว่าฉันอยู่บนดาวดวงนี้มา54ปีฉันถูกกวนแค่3ครั้งครั้งแรกคือเป็ดตกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้มันส่งเสียงดังหนวกหูจนทำให้ฉันบวกเลขผิดครั้ง2เมื่อ21ปีที่แล้วฉันเป็นโรคปวดกระดูกเพราะฉันไม่ออกกำลังกายเพราะฉันเป็นคนเอาจริงเอาจังฉันไม่มีเวลาออกไปเดินเล่นไร้สาระหรอกส่วนครั้งที่3ก็นายนี่แหละที่มากวนชายนักธุรกิจกำลังนับดวงดาวบนท้องฟ้าที่เขาครอบครองไว้ทั้งหมดเจ้าชายน้อยจึงสงสัยและถามว่านี่มีพระราชาที่เขาปกครองดวงดาวทุกดวงอยู่นะนักธุรกิจจึงตอบว่าฉันเป็นเจ้าของส่วนพระองค์ก็ปกครองมันแตกต่างกันจะตายเจ้าชายน้อยจึงถามแล้วการเป็นเจ้าของดวงดาวมันมีประโยชน์ยังไงนักธุรกิจจึงตอบว่าก็มันทำให้ฉันรวยยังไงล่ะพอฉันมีเงินฉันก็จะเอาเงินไปซื้อดวงดาวเพิ่มเจ้าชายน้อยรู้สึกขัดแย้งต่อความคิดนี้อย่างมากครับเขาพูดว่าฉันมีดอกไม้อยู่ดอกหนึ่งซึ่งฉันรดน้ำให้มันทุกวันและฉันก็มีภูเขาไฟอีก3ลูกฉันกวาดเท่าฐานทุกสัปดาห์การที่ฉันเป็นเจ้าของภูเขาไฟและดอกไม้ฉันได้ทำประโยชน์ให้แก่มันแต่นี่เธอไม่เห็นจะทำประโยชน์อะไรให้ดวงดาวของเธอเลยและเจ้าชายน้อยก็เดินทางจากที่นี่ไปครับดาวดวงที่5เป็นดาวที่เล็กที่สุดเป็นดาวที่มีที่ว่างแค่ให้เสาไฟต้นหนึ่งตั้งได้และให้คนจุดโคมยืนแค่เพียงเท่านั้นเจ้าชายน้อยสงสัยว่าเสาไฟและคนจุดโคมจะสำคัญอะไรในดาวที่ไม่มีบ้านเรือนและผู้คนแต่เจ้าชายน้อยก็มองว่าถึงอย่างไรงานนี้ก็มีความหมายเพราะเมื่อเขาจุดไฟในโคมก็เหมือนกับว่าเขาให้กำเนิดดวงดาวเพิ่มขึ้นอีก1ดวงแล้วเมื่อเขาดับโคมก็เหมือนกับดวงดาวได้พักผ่อนนับว่าเป็นงานที่สวยงามครับในครั้งหนึ่งครับคนจุดโคมเคยมองว่างานของเขาเป็นงานที่ดีหน้าที่ของเขาคือดับไฟในตอนเช้าและจุดไฟขึ้นใหม่ในตอนกลางคืนตลอดทั้งวันเขาจะมีเวลาให้พักแล้วตอนกลางคืนเขาจะได้เข้านอนแต่เนื่องจากในทุกๆปีดาวจะหมุนเร็วขึ้นจนตอนนี้ดาวของเขาหมุนรอบตัวเองใน1นาทีเท่านั้นครับส่งผลให้1นาทีเท่ากับ1วันเท่ากับว่าใน1นาทีเขาจะต้องจุดโคมไฟแล้วก็ดับโคมไฟวนอยู่แบบนี้ซ้ำๆแสดงให้เห็นว่าถึงแม้วันเวลาจะเปลี่ยนไปแต่เขายังคงยึดถือกฎเดิมที่เคยมีมาและยังคงทำหน้าที่ต่อไป
เจ้าชายน้อยรู้สึกรักผู้ชายคนนี้เพราะเขาซื่อตรงต่อหน้าที่เจ้าชายน้อยเขาก็คิดขึ้นมาครับว่าชายคนนี้น่าจะเหนื่อยหน้าดูแล้วก็น่าจะเฝ้ารอการพักผ่อนอยู่ความรู้สึกนี้มันก็เหมือนกับตอนที่เจ้าชายน้อยเศร้าและอยากมองพระอาทิตย์ตกดินนั่นแหละครับเจ้าชายน้อยจึงพูดว่าถ้าเธออยากจะพักดวงดาวของเธอมันเล็กมากเธอแค่เดินไปช้าๆเรื่อยๆเพื่อที่จะได้อยู่ในด้านที่สว่างๆแล้ววันนั้นของเธอมันก็จะยาวนานเท่าที่เธอต้องการเลยนะชายจุดโคมจึงตอบว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรฉันหรอกสิ่งที่ฉันต้องการมันคือการนอนหลับต่างหากล่ะเจ้าชายน้อยเขาคิดว่าในบรรดาดาวหลายดวงที่ไปมาชายคนนี้เป็นคนเดียวที่ใช้ได้เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจตัวเองแต่สนใจในสิ่งอื่นชายคนนี้เป็นคนเดียวที่เจ้าชายน้อยพอจะคบเป็นเพื่อนได้แต่ดาวดวงนี้คับแคบเกินไปเจ้าชายน้อยก็ได้จากดาวดวงนี้ไปพร้อมกับความเสียดายครับทำไมเจ้าชายน้อยถึงเสียใจรู้ไหมครับก็เพราะว่าดาวดวงนี้ใน1วันมีพระอาทิตย์ตกดินตั้ง 1,440 ครั้งเลยครับดาวดวงที่6ใหญ่กว่าดาวดวงที่5ประมาณ10เท่าครับเจ้าชายน้อยได้เจอกับนักภูมิศาสตร์คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาคือปราชญ์ผู้รอบรู้ทะเลแม่น้ำและทะเลทรายว่าตั้งอยู่ที่ใดเจ้าชายน้อยมีความรู้สึกว่าอาชีพนี้น่าสนใจดูเป็นอาชีพจริงอาชีพหนึ่งเลยดวงดาวของนักภูมิศาสตร์คนนี้ช่างสวยงามเจ้าชายน้อยจึงถามออกไปว่าที่นี่มีมหาสมุทรไหมนักภูมิศาสตร์จึงบอกว่าเขาไม่รู้แล้วภูเขาล่ะนักภูมิศาสตร์ตอบฉันก็ไม่รู้ทำไมคุณถึงไม่รู้คุณเป็นนักภูมิศาสตร์นะนักภูมิศาสตร์จึงได้ตอบว่าก็ใช่แต่ฉันไม่ใช่นักสำรวจนักภูมิศาสตร์ไม่มานั่งนับเมืองแม่น้ำหรือภูเขาหรอกแต่ว่าฉันจะถามนักสำรวจและจดบันทึกตามความทรงจำของนักสำรวจถ้าเรื่องของใครน่าสนใจฉันจะสอบสวนความประพฤติของนักสำรวจคนนั้นเพราะถ้าเจอนักสำรวจที่โกหกจะทำให้ตำราภูมิศาสตร์วิบัติได้นักสำรวจที่ดื่มสุราก็อาจจะเห็นภาพซ้อนของภูเขาจากลูกเดียวกลายเป็น2ลูกได้แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ใช้ได้เราถึงจะถามเรื่องที่เขาค้นพบเจ้าชายน้อยของเราก็เลยถามไปว่าแล้วคุณก็ตามไปดูสถานที่พวกนั้นใช่ไหมนักภูมิศาสตร์จึงบอกว่าไม่ได้มันยุ่งยากแต่เราจะให้นักสำรวจไปหาหลักฐานมาประกอบเช่นถ้าพบภูเขาลูกใหญ่มากก็ไปนำหินก้อนใหญ่มาแสดงด้วยแล้วนักภูมิศาสตร์ก็เลยถามสถานที่ของเจ้าชายน้อยครับว่าที่เขาจากมาเป็นอย่างไรดาวของฉันมีภูเขาไฟ3ลูก2ลูกยังครุกรุ่นอยู่ส่วนอีกลูกนั้นดับไปแล้วแต่เราก็ไม่มีวันรู้ได้แน่ชัดหรอกอ๋อแล้วฉันก็มีดอกไม้1ดอกด้วยนะนักภูมิศาสตร์พูดไม่เราไม่จดบันทึกเรื่องดอกไม้เพราะมันไม่จีรังยั่งยืนตำราภูมิศาสตร์มีค่ามากที่สุดมันจะต้องไม่ล้าสมัยเร็วภูเขานานแสนนานกว่าจะเปลี่ยนที่น้ำในมหาสมุทรแทบจะไม่เคยเหือดแห้งเจ้าชายน้อยจึงได้พบว่าความหมายของคำว่าไม่จีรังยั่งยืนคือการที่สามารถถูกคุกคามให้หายไปได้ในเวลาอันใกล้เจ้าชายน้อยจึงพูดออกไปว่าแบบนี้ดอกไม้ของฉันมันก็ไม่จีรังยั่งยืนมันมีหนามเพียง4หนามเท่านั้นเพื่อป้องกันตัวเองจากโลกทั้งใบและฉันก็ทิ้งดอกไม้นั้นไว้อย่างเดียวดายในโลกของฉันตอนนี้ความรู้สึกเสียใจของเจ้าชายน้อยได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกครับแต่เขายังคงใจแข็งและมุ่งหน้ามาที่โลกมนุษย์ตามคำแนะนำของนักภูมิศาสตร์ต่อมาเข้าสู่ดาวดวงที่7กันครับนั่นก็คือโลกมนุษย์เจ้าชายน้อยได้นิยามดาวดวงนี้ว่าดาวดวงนี้ไม่ใช่ดาวธรรมดามีพระราชา111องค์มีนักภูมิศาสตร์ 7,000 คนนักธุรกิจ 900,000 คนขี้เมา7ล้านครึ่งคนหลงตัวเองอีก311ล้านแล้วก็พวกผู้ใหญ่อีก20ล้านเจ้าชายน้อยเมื่อมาถึงโลกมนุษย์เขารู้สึกประหลาดใจที่ไม่เจอใครเลยเจ้าชายน้อยอยู่ท่ามกลางทะเลทรายซาฮาราเขามองเห็นงูอยู่ที่พื้นจึงกล่าวทักทายราตรีสวัสดิ์ครับงูตอบกลับมาว่าราตรีสวัสดิ์เจ้าชายน้อยเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าและพูดว่าฉันคิดว่าดาวต่างๆมีแสงสว่างก็เพื่อที่จะให้แต่ละคนได้ค้นพบดาวของตัวเองและงูก็ได้ถามเจ้าชายน้อยครับว่าทำไมถึงมาที่นี่เจ้าชายน้อยจึงตอบว่าที่ฉันมาที่นี่เพราะฉันมีปัญหากับดอกไม้ของฉันว่าแต่คนอยู่ที่ไหนล่ะตอนนี้พวกเราอยู่กันอย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางทะเลทรายงูจึงได้บอกว่าถึงแม้ว่าเราจะได้อยู่ในหมู่ของผู้คนแต่เชื่อเถอะว่าเราก็จะยังคงเดียวดายอยู่ดีแล้วงูก็กล่าวต่อว่าฉันสามารถพาเธอเดินทางได้ไกลมากเลยนะหลังจากนั้นงูก็ได้เลื้อยไปพันข้อเท้าของเจ้าชายน้อยครับดูไปดูมามันช่างคล้ายกับกำไลทองและงูตัวนั้นก็ได้บอกกับเจ้าชายน้อยว่าคนที่ฉันได้สัมผัสฉันจะคืนเขากลับไปยังจุดที่เขาจากมาได้แต่เธอช่างบริสุทธิ์และเธอก็มาจากดาวดวงอื่นเธอทำให้ฉันเกิดความสงสารเธอแสนจะอ่อนแอฉันคงจะเป็นประโยชน์แก่เธอในวันหนึ่งเมื่อเธอเกิดความเสียดายและคิดถึงดวงดาวของเธอฉันเข้าใจแล้วน่ะ
ทั้งสองนิ่งเงียบและเจ้าชายน้อยก็เดินตัดทะเลทรายไปครับเจ้าชายน้อยปีนขึ้นไปบนภูเขาสูงลูกหนึ่งบนดาวของเขามีภูเขาอยู่3ลูกที่สูงแค่หัวเข่าของเขาแต่ภูเขาบนโลกมนุษย์มันสูงใหญ่มากๆเจ้าชายน้อยอยู่บนยอดเขาและตะโกนคำว่าสวัสดีแล้วก็ได้ยินเสียงสะท้อนกลับมาว่าสวัสดีสวัสดีสวัสดีเจ้าชายน้อยก็เลยพูดต่อว่าคุณคือใครจงเป็นเพื่อนฉันเถิดฉันอยู่คนเดียวและเสียงนั้นก็สะท้อนกลับมาว่าฉันอยู่คนเดียวฉันอยู่คนเดียวฉันอยู่คนเดียวเจ้าชายน้อยจึงรู้สึกว่าดวงดาวอะไรช่างประหลาดจริงๆพูดตามแต่สิ่งที่คนอื่นพูดให้ฟังไม่เหมือนดาวที่เขาจากมาเลยมีดอกไม้อยู่ดอกหนึ่งที่เป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อนเสมอหลังจากที่เจ้าชายน้อยได้เดินทางฝ่าฟันทะเลทรายซาฮาราเขาก็ได้พบกับบรรดาดอกกุหลาบในสวนครับเจ้าชายน้อยมองดูดอกไม้เหล่านั้นและพบว่ามันช่างเหมือนกับดอกไม้ของเขาเจ้าชายน้อยจึงรู้สึกไม่สบายใจและผิดหวังอย่างมากครับที่ดอกไม้ของเขาเคยบอกว่าเธอเป็นดอกไม้ดอกเดียวในจักรวาลแต่มันไม่จริงเลยเพราะตอนนี้เจ้าชายน้อยมาเจอดอกไม้พันธุ์เดียวกันกว่า 5,000 ดอกในสวนเพียงสวนเดียวแห่งนี้เขานึกถึงดอกไม้ของเขาและเขาก็คิดว่าถ้าดอกไม้ดอกนั้นได้มาเห็นเธอคงแกล้งอายยกใหญ่และทำท่าเหมือนจะตายให้ได้เพื่อหนีหน้าให้พ้นความอายแล้วตัวของเจ้าชายน้อยเองก็คงจะต้องประคบประหงมเธอเพราะไม่อย่างนั้นเธอคงจะปล่อยให้ตัวเองตายจริงๆเพื่อที่จะทำให้เจ้าชายน้อยสำนึกผิดฉันคิดไปเองว่าฉันนั้นร่ำรวยเพราะฉันได้เป็นเจ้าของดอกไม้ดอกเดียวในโลกแต่จริงๆแล้วฉันมีแค่ดอกกุหลาบธรรมดาดอกหนึ่งเท่านั้นพร้อมกับภูเขาไฟอีก3ลูกที่สูงเพียงแค่หัวเข่าและก็หนึ่งในภูเขาไฟเหล่านั้นก็เหมือนจะดับไปตลอดกาลจริงๆแล้วฉันไม่ได้เป็นเจ้าชายที่ยิ่งใหญ่อะไรเลยเจ้าชายน้อยทิ้งตัวลงบนพื้นหญ้าและร้องไห้ครับมาถึงฉากที่สำคัญของเรื่องแล้วครับฉากที่เจ้าชายน้อยได้พบกับสุนัขจิ้งจอกในทะเลทรายขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสุนัขจิ้งจอกตัวนี้ไม่ได้เป็นวายร้ายเหมือนในหนังหรือนิทานเรื่องอื่นๆสวัสดีสวัสดีเจ้าชายน้อยตอบกลับแต่มองไม่เห็นใครฉันอยู่ตรงนี้ฉันเป็นสุนัขจิ้งจอกเสียงนี้ดังออกมาจากใต้ต้นแอปเปิลครับเจ้าชายน้อยจึงได้พูดว่ามาเล่นกับฉันสิฉันกำลังเศร้าใจมากๆเลยสุนัขจิ้งจอกบอกว่าฉันเล่นกับเธอไม่ได้ฉันยังไม่ถูกทำให้เชื่องว่าแต่เธอไม่ใช่คนที่นี่นี่เธอกำลังหาอะไรอยู่เจ้าชายน้อยจึงตอบว่าฉันหาคนแล้วที่เธอพูดว่าทำให้เชื่องมันคืออะไรนะสุนัขจิ้งจอกจึงบอกว่าพวกคนน่ะเหรอเขามีปืนเขาล่าสัตว์น่ารำคาญจะตายเขามีดีตรงที่เลี้ยงไก่ด้วยแค่นั้นแหละเธอกำลังมองหาไก่อยู่เหรอเปล่าฉันหาเพื่อนสรุปแล้วทำให้เชื่องคืออะไรเหรอเจ้าชายน้อยได้ถามซ้ำสุนัขจิ้งจอกพูดมันเป็นสิ่งที่มักถูกละเลยยังไงล่ะมันคือการสร้างความสัมพันธ์สำหรับฉันเธอเป็นแค่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่งก็เหมือนกับเด็กอีกเป็นแสนๆคนฉันไม่ต้องการเธอและเธอก็ไม่ต้องการฉันเองก็เป็นแค่สุนัขจิ้งจอกธรรมดาในสายตาเธอเหมือนสุนัขจิ้งจอกตัวอื่นๆอีกเป็นแสนๆตัวแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เธอกับฉันคุ้นเคยและใกล้ชิดกันเมื่อนั้นเราต่างก็ต้องการกันและกันเธอจะกลายเป็นเด็กคนเดียวในโลกของฉันและฉันก็จะเป็นสุนัขจิ้งจอกตัวเดียวบนโลกของเธอด้วยเจ้าชายน้อยได้ตอบว่าอ๋อฉันเริ่มเข้าใจขึ้นแล้วดูเหมือนว่ามีดอกไม้ดอกหนึ่งฉันคิดว่าเธอและฉันได้สร้างความสัมพันธ์ร่วมกันไว้แต่เขาไม่ได้อยู่บนโลกนี้หรอกนะนี่นายมาจากดาวดวงอื่นเหรอแล้วที่นั่นมีนักล่าสัตว์ไหมสุนัขจิ้งจอกถามเจ้าชายน้อยเจ้าชายน้อยจึงตอบว่าไม่มีโหแล้วที่นั่นมีไก่หรือเปล่าก็ไม่มีเฮ้องั้นก็คงไม่มีอะไรที่สมบูรณ์แบบสินะสุนัขจิ้งจอกพูดต่อครับฉันล่าไก่แล้วมนุษย์ก็ตามล่าฉันอีกทีไก่ทุกตัวก็เหมือนกันแล้วมนุษย์ก็เหมือนกันฉันรู้สึกเบื่อจังแต่ถ้าเธอทำให้ฉันเชื่องชีวิตของฉันก็จะสดใสขึ้นฉันจะเรียนรู้ว่าเสียงฝีเท้าของเธอมันแตกต่างจากเสียงอื่นๆเสียงฝีเท้าอื่นจะทำให้ฉันหนีไปที่โพรงใต้ดินแต่เสียงฝีเท้าของเธอจะเรียกให้ฉันออกมาเหมือนกับการที่ฉันได้ยินเสียงดนตรีเลยแหละเธอลองมองไปที่ทุ่งข้าวสาลีตรงนั้นสิฉันน่ะไม่กินขนมปังหรอกนะข้าวสาลีไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับฉันเลยฉันไม่มีความเชื่อมโยงอะไรกับมันทั้งนั้นแต่ดูสิเจ้าชายน้อยเธอน่ะมีผมสีทองฉะนั้นถ้าเธอสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเราความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นในชีวิตของฉันทุ่งข้าวสาลีสีเหลืองอร่ามจะทำให้ฉันคิดถึงเธอฉันเองก็ชอบฟังเสียงเวลาที่ลมมันพัดผ่านข้าวนะโอ้โห
คำที่สุนัขจิ้งจอกพูดมันเต็มไปด้วยความหมายในทุกบรรทัดเลยครับคุณผู้ฟังและสุนัขจิ้งจอกก็ได้บอกกับเจ้าชายน้อยว่าได้โปรดเถอะทำให้ฉันเชื่องทีฉันอยากทำแบบนั้นนะแต่ฉันไม่มีเวลามากนักฉันมีเพื่อนมากมายที่ต้องไปค้นหาและเรียนรู้สุนัขจิ้งจอกก็เลยพูดว่าเรารู้จักในสิ่งที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยเท่านั้นมนุษย์ไม่มีเวลาจะรู้จักสิ่งใดทั้งสิ้นพวกเขาก็แค่ซื้อของสำเร็จรูปจากพ่อค้าและบนโลกนี้มันไม่มีพ่อค้าที่ขายเพื่อนให้มนุษย์ก็จึงไม่มีเพื่อนยังไงล่ะถ้าเธอต้องการเพื่อนเธอทำให้ฉันเชื่องสิแล้วฉันต้องทำยังไงเจ้าชายน้อยถามสุนัขจิ้งจอกเลยตอบว่าก่อนอื่นเลยเธอต้องมีความอดทนในตอนแรกเธอต้องนั่งให้ห่างจากฉันหน่อยฉันจะชายตามองดูเธอจากนั้นเธออย่าเพิ่งพูดอะไรนะเพราะว่าภาษามันคือที่มาของความเข้าใจผิดและเธอก็ค่อยๆขยับเข้ามาใกล้ๆฉันให้มากขึ้นทีละนิดทำแบบนี้ไปซ้ำๆและในเช้าวันต่อไปครับเจ้าชายน้อยก็กลับมาหาสุนัขจิ้งจอกอีกสุนัขจิ้งจอกได้บอกว่าเธอควรจะมาในเวลาเดียวกันเสมอนะอย่างเช่นถ้าเธอมาตอนบ่าย4 โมงประมาณบ่าย3 โมงฉันก็จะเริ่มเป็นสุขแล้วยิ่งเวลาผ่านไปฉันก็จะยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นพอ4 โมงใจของฉันก็จะพองโตเพราะเธอทำให้ฉันรู้จักคุณค่าของความสุขแต่ถ้าเธอมาไม่เป็นเวลาฉันจะไม่รู้เลยว่าจะต้องเตรียมใจยังไงบ้างบางทีพิธีรีตองอะไรแบบนี้มันก็สำคัญมันคือสิ่งที่เรามักจะลืมเช่นเดียวกันมันเป็นสิ่งที่ทำให้วันวันหนึ่งมีความหมายพิเศษจากวันอื่นๆหลังจากนั้นเจ้าชายน้อยก็ได้หัดสุนัขจิ้งจอกจนเชื่องครับกลายเป็นว่าพวกเขามีความสัมพันธ์ต่อกันและในที่สุดพวกเขาก็ต้องจากกันฉันจะร้องไห้สุนัขจิ้งจอกพูดขึ้นนี่มันเป็นความผิดของเธอนะฉันไม่อยากขัดใจเธอเป็นเธอเองที่อยากให้ฉันทำให้เธอเชื่องสุดท้ายเราก็ต้องจากกันเห็นไหมว่าเธอไม่ได้อะไรเลยสุนัขจิ้งจอกได้ตอบว่าได้สิฉันได้หลังจากนี้ฉันเองจะมองทุ่งข้าวสาลีเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะนั่นมันคือตัวแทนของเธอไงล่ะเจ้าชายน้อยเธอเองก็เหมือนกันนะกลับไปดูดอกกุหลาบในสวนเหล่านั้นใหม่แล้วเธอจะเข้าใจว่าดอกกุหลาบของเธอมันมีอยู่แค่ดอกเดียวในโลกจริงๆแล้วเธอกลับมาลาฉันอีกรอบนะเพราะฉันจะบอกความลับอย่างหนึ่งเพื่อเป็นของขวัญให้แก่เธอเด็กคนเดียวในชีวิตของฉันเจ้าชายน้อยก็ได้กลับไปที่สวนกุหลาบครับแล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่าพวกเธอไม่เหมือนดอกกุหลาบของฉันเลยเธอไม่มีความหมายเพราะไม่มีใครมาสร้างความสัมพันธ์กับเธอเป็นเหมือนสุนัขจิ้งจอกของฉันในตอนแรกแต่เมื่อเขาเป็นเพื่อนกับฉันเขาก็ได้กลายเป็นสุนัขจิ้งจอกเพียงตัวเดียวในโลกของฉันไปแล้วพวกเธอสวยนะดอกกุหลาบแต่เธอไม่มีความหมายกับฉันเลยดอกกุหลาบของฉันแตกต่างจากพวกเธอดอกกุหลาบของฉันเพียงดอกเดียวมีความสำคัญกว่าพวกเธอทั้งหมดเพราะนั่นคือดอกกุหลาบที่ฉันรดน้ำและถนอมเขาไว้ในฝาครอบอย่างดีฉันจึงได้หาของมาบังลมฉันฆ่าตัวหนอนบางตัวและบางตัวฉันก็ปล่อยให้เติบโตเป็นผีเสื้อฉันยอมนั่งฟังสิ่งที่เขาบ่นและโอ้อวดนั่งฟังแม้กระทั่งความเงียบของเขาที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเขาคือกุหลาบของฉันไงหลังจากที่เจ้าชายน้อยได้ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของดอกกุหลาบที่เขาจากมาแล้วเขาได้กลับไปลาสุนัขจิ้งจอกอีกครั้งครับลาก่อนนะลาก่อนสุนัขจิ้งจอกตอบและสุนัขจิ้งจอกก็พูดต่อว่านี่คือความลับที่แสนจะธรรมดาที่ฉันอยากบอกนายจำเอาไว้นะเราไม่อาจจะมองเห็นสิ่งที่สำคัญที่แท้จริงสำหรับเราได้ด้วยตาแต่เราจะมองเห็นมันได้ชัดเจนเมื่อตอนที่เราใช้หัวใจเวลาที่เธอเสียไปให้ดอกกุหลาบดอกนั้นมันทำให้ดอกกุหลาบมีค่ามากขึ้นมนุษย์ลืมความจริงข้อสุดท้ายนี้แต่เธอต้องไม่ลืมมันนะเธอต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เธอมีความสัมพันธ์ด้วยเธอต้องรับผิดชอบดอกกุหลาบของเธอเจ้าชายน้อยออกเดินทางต่อครับเขาได้พบกับพนักงานสับรางรถไฟเขาบอกว่าเขามีหน้าที่แบ่งคนออกเป็นกองละ1,000 คนให้ไปทางซ้ายบ้างขวาบ้างเจ้าชายน้อยก็เลยได้ถามออกไปว่าทำไมคนถึงท่าทางรีบร้อนกันจังเขาตามหาอะไรมีรถไฟคอยสับเปลี่ยนกันไปมาผู้คนไม่พอใจในที่ที่ตัวเองอยู่หรอคนเราไม่เคยพอใจในที่ที่ตัวเองอยู่หรอกพนักงานตอบเจ้าชายน้อยสังเกตเห็นว่ามีแค่เด็กน้อยเท่านั้นที่เอาหน้ามาแนบที่กระจกเขาจึงพูดต่อมีแต่เด็กๆเท่านั้นที่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรเขายอมเสียเวลาให้กับตุ๊กตาผ้าของพวกเขาและมันก็สำคัญกับพวกเขามากๆหากใครมาเอามันไปจากเขาพ
วกเขาก็จะร้องไห้คนสับรางรถไฟจึงได้พูดว่าพวกเด็กๆช่างโชคดีจริงๆแล้วหลังจากนั้นเจ้าชายน้อยก็ได้ออกเดินทางครับไปเจอคนขายยาเม็ดสำหรับแก้กระหายน้ำคนขายยาบอกว่าถ้ากินยานี้แล้วจะไม่หิวน้ำเลย1 อาทิตย์มีผู้เชี่ยวชาญคำนวณมาแล้วว่าจะประหยัดเวลาในการดื่มน้ำได้ถึง53 นาทีต่อสัปดาห์เจ้าชายน้อยจึงพูดว่าถ้าฉันมีเวลา53 นาทีนั้นฉันจะเอาเวลานั้นเดินไปสู่ลำธารและนี่ก็เป็นเรื่องราวการผจญภัยที่เจ้าชายน้อยได้เล่าให้แซงเต็กซูเปรีฟังครับตอนนี้เป็นวันที่8แล้วครับที่แซงเต็กซูเปรีได้อยู่กับเจ้าชายน้อยตอนนี้น้ำของเขาได้หมดลงแล้วครับเขาบอกกับเจ้าชายน้อยว่าเรากำลังจะตายเพราะความกระหายน้ำแล้วเจ้าชายน้อยตอบกลับมาว่าการมีเพื่อนเป็นสิ่งที่ดีนะถึงแม้ว่าเราจะตายก็ตามฉันดีใจมากที่มีเพื่อนอย่างสุนัขจิ้งจอกแซงเต็กซูเปรีเขามองว่าเจ้าชายน้อยไม่เห็นความสำคัญของน้ำเพราะเขาไม่หิวกระหายน้ำเลยเจ้าชายน้อยต้องการแค่แสงแดดอ่อนๆหลังจากสิ้นความคิดของเขาเจ้าชายน้อยก็พูดขึ้นมาว่าฉันหิวน้ำเหมือนกันไปหาบ่อน้ำกันนะเขาทั้งสองคนออกเดินทางแซงเต็กซูเปรีได้ถามขึ้นว่าเธอก็หิวน้ำเหมือนกันเหรอเจ้าชายน้อยตอบว่าน้ำอาจจะดีเหมือนกันนะสำหรับหัวใจนักบินและเจ้าชายน้อยนั่งลงข้างๆกันจากความเหนื่อยของการเดินทางเจ้าชายน้อยพูดว่าดวงดาวนี่มันช่างสวยจังเลยนะมันสวยเพราะดอกไม้ดอกหนึ่งอยู่ข้างบนดวงดาวบนฟากฟ้าที่เรามองไม่เห็นและทะเลทรายก็งดงามเช่นกันทั้งสองคนพิงกันอยู่ที่เนินทรายมันมืดจนมองไม่เห็นอะไรและเงียบจนไม่ได้ยินเสียงอะไรแต่อย่างไรก็ตามมีบางสิ่งส่องแสงท่ามกลางความเงียบนั้นสิ่งที่ทำให้ทะเลทรายสวยงามอยู่ตรงที่มันซ่อนบ่อน้ำไว้ที่ใดที่หนึ่งเจ้าชายน้อยพูดจบแซงเต็กซูเปรีก็กล่าวว่าเมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็กฉันพักอยู่ในบ้านโบราณและมีเรื่องเล่าว่าบ้านหลังนี้มีสมบัติฝังอยู่ใต้ดินถึงแม้ว่าจะไม่มีใครเคยพบแต่มันก็ทำให้บ้านหลังนี้มีเสน่ห์มากๆใช่แล้วไม่ว่ามันจะเป็นบ้านดวงดาวหรือทะเลทรายสิ่งที่ทำให้มันงดงามเรามองไม่เห็นหรอกเจ้าชายน้อยพูดนี่ฉันดีใจนะที่เธอพูดเหมือนสุนัขจิ้งจอกของฉันหลังจากพูดจบเจ้าชายน้อยก็หลับไปแซงเต็กซูเปรีเขาจึงอุ้มเจ้าชายน้อยและเดินต่อไปเขารู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างในหัวใจเขามีความรู้สึกว่าเขากำลังประคองสมบัติอันล้ำค่าที่บอบบางเขารู้สึกว่าอยากทนุถนอมและมองว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้อีกแล้วที่จะบอบบางไปกว่าเจ้าชายน้อยแสงจันทร์ที่ส่องมาทำให้เขาเห็นหน้าผากซีดๆดวงตาที่ปิดสนิทและปลอยผมที่พลิ้วไปตามสายลมเขาได้พูดว่าสิ่งซึ่งฉันมองเห็นเป็นเพียงแค่เปลือกนอกสิ่งที่สำคัญกว่านั้นฉันไม่ได้มองเห็นมันฉันรู้สึกซึ้งในความรักและความซื่อตรงที่เจ้าชายน้อยมีให้ดอกไม้ของเขาเหลือเกินฉันมองเจ้าชายน้อยแล้วเห็นภาพดอกกุหลาบดอกหนึ่งซึ่งส่องแสงเจิดจ้าในตัวเขาราวกับเป็นเปลวไฟในตะเกียงเจ้าดอกไม้ดอกนั้นคงจะบอบบางยิ่งกว่าเจ้าชายน้อยแน่ๆดังนั้นยิ่งต้องระวังตะเกียงให้ดีๆเพราะลมเพียงวูบเดียวก็ทำให้มันดับลงได้และในที่สุดแซงเต็กซูเปรีก็ได้พบบ่อน้ำที่เขาตามหาตอนรุ่งสางครับนักบินกับเจ้าชายน้อยได้พบบ่อน้ำที่มีพร้อมทั้งลูกลอกถังน้ำและเชือกระหว่างที่ทั้งสองกำลังดื่มน้ำเจ้าชายน้อยก็พูดขึ้นมาว่าคนในโลกของเธอปลูกกุหลาบตั้ง 5,000 ต้นในสวนเดียวแต่ก็ยังไม่พบสิ่งที่ต้องการทั้งสิ่งที่เขาค้นหาอาจจะพบได้ในกุหลาบเพียงดอกเดียวหรือในน้ำไม่กี่หยดแต่ก็อย่างว่าเนอะตาของคนเรามันมืดบอดเราต้องค้นหาสิ่งพวกนั้นด้วยหัวใจนี่แล้วเธอเองก็อย่าลืมคำสัญญาด้วยนะเจ้าชายน้อยกล่าวคำสัญญาก็คำสัญญาที่บอกว่าจะให้ปลอกสวมปากสำหรับแกะของฉันไงล่ะฉันต้องการที่จะรับผิดชอบดอกไม้ของฉันแซงเต็กซูเปรีได้วาดปลอกสวมปากของแกะและยื่นให้เจ้าชายน้อยเจ้าชายน้อยได้บอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันครบรอบที่เขาตกลงมาบนโลกแซงเต็กซูเปรีรับรู้ได้ทันทีว่าใกล้ถึงเวลาที่ต้องจากกันและเจ้าชายน้อยก็พูดขึ้นมาว่าได้เวลาที่เธอต้องไปทำงานต่อแล้วกลับไปหาเครื่องจักรของเธอนะฉันจะรอเธออยู่ที่นี่ตรงบ่อน้ำนี้พรุ่งนี้เย็นกลับมาหาฉันใหม่นะความรู้สึกตอนนี้มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องที่เจ้าชายน้อยคุยกับหมาป่าเลยครับเมื่อความสัมพันธ์ได้เกิดขึ้นมันก็ช่างเสี่ยงกับการต้องร้องไห้เหลือเกินพระจันทร์ล่ำลาดวงอาทิตย์ขึ้นจากฟากฟ้ามาทักทายเช้าวันใหม่ได้เริ่มขึ้นคุณผู้ฟังจำงูที่เจ้าชายน้อยได้เจอที่ทะเลทรายได้ไหมครับที่ขดขึ้นมาพันข้อเท้าของเจ้าชายน้อย
ตอนนี้เจ้าชายน้อยได้อยู่ตรงกำแพงใกล้ๆบ่อน้ำครับจุดนี้คือบริเวณที่เขาได้ตกลงมาบนโลกและได้เจองูตัวนั้นครับในตอนนี้เจ้าชายน้อยมีความคิดที่อยากจะกลับดาวแล้วจึงมาขอให้งูพาเขากลับดาวด้วยพิษที่งูมีนั่นเองครับเธอมีพิษที่ดีใช่ไหมแน่ใจนะว่าจะไม่ทำให้ฉันต้องเจ็บปวดนานๆแต่ตอนนี้นายไปก่อนนะหลังจากที่เจ้าชายน้อยได้พูดกับงูจังหวะนี้แซงเต็กซูเปรีได้มาเห็นพอดีครับจึงรีบวิ่งไปหาเจ้าชายน้อยเจ้างูตกใจเลยรีบหนีหายไปแซงเต็กซูเปรีรีบวิ่งมาถอดผ้าพันคอของเจ้าชายน้อยออกและฉโลมน้ำไปตามใบหน้าของเจ้าชายน้อยเจ้าชายน้อยกอดคอแซงเต็กซูเปรีไว้แน่นจนเขาได้ยินเสียงหัวใจของเจ้าชายน้อยที่เหมือนจะหยุดเต้นครับฉันดีใจนะที่เธอพบว่าเครื่องยนต์ของเธอขาดอะไรเธอจะได้กลับบ้านของเธอได้ฉันเองก็เหมือนกันวันนี้ฉันจะกลับบ้านของฉันแล้วมันไกลมากเลยแหละแล้วมันก็ไปยากด้วยแซงเต็กซูเปรีได้กอดเจ้าชายน้อยไว้แน่นมากๆความรู้สึกของเขาตอนนี้สัมผัสได้ว่าเจ้าชายน้อยได้ลื่นลงไปในเหวที่เขาไม่สามารถจะยื้อไว้ได้เลยเจ้าชายน้อยมองออกไปยังทะเลทรายที่กว้างใหญ่พร้อมพูดว่าฉันมีแกะของเธอและฉันก็มีกรงใส่แกะและเธอก็เพิ่งให้ปลอกข้อปากแกะมาให้แก่ฉัน เจ้าชายน้อยได้พูดพร้อมกับหัวเราะอย่างเศร้าๆครับตอนนี้แซงเต็กซูเปรีเขาได้แต่คิดว่าเขาไม่อยากจะจินตนาการถึงตอนที่จะไม่ได้ยินเสียงหัวเราะของเจ้าชายน้อยเลยเพราะเสียงหัวเราะนี้เหมือนทานน้ำในทะเลทรายสำหรับเขาเจ้าชายน้อยพูดต่อสิ่งที่สำคัญนั้นตามองไม่เห็นหรอกเช่นเดียวกับดอกไม้ถ้าเธอรักดอกไม้ที่อยู่บนดาวดวงหนึ่งเธอจะรู้สึกเป็นสุขที่มองดูท้องฟ้ายามค่ำคืนเธอจะมีความรู้สึกว่าดวงดาวทุกดวงมีดอกไม้ประดับอยู่เช่นเดียวกับน้ำที่เธอให้ฉันดื่มมันก็เหมือนกับดนตรีเพราะตอนที่เธอชักรอกเธอดึงเชือกเพื่อเอาน้ำขึ้นมาให้ฉันเธอจำได้ไหมมันแสนจะชื่นใจแล้วพอถึงตอนกลางคืนนะเธอก็มามองดูดวงดาวบ้านฉันน่ะเล็กมากมองขึ้นไปก็ไม่เห็นดาวของฉันหรอกแต่มันก็อยู่บนฟ้าอยู่รวมกับดาวหลายๆดวงนั่นแหละดังนั้นเธอจะชอบดูดวงดาวทุกดวงมันจะเป็นเพื่อนของเธอและฉันก็จะเป็นของขวัญให้แก่เธอ เจ้าชายน้อยยังพูดต่อพร้อมกับเสียงหัวเราะคนเรามีดวงดาวที่ไม่เหมือนกันนักเดินทางอาจจะมองว่าดาวคือผู้นำนักปราชญ์จะมองว่าดวงดาวทำให้เกิดปัญหาคนอื่นๆก็จะมองดวงดาวแค่ว่ามันเป็นแสงสว่างจุดเล็กๆเท่านั้นส่วนเธอจะมีดวงดาวซึ่งยังไม่มีใครเคยมีมันหมายความว่ายังไงนักบินได้ถามกับเจ้าชายน้อยก็ในตอนที่เธอมองดูท้องฟ้าในตอนกลางคืนฉันเองอาศัยอยู่บนดวงดาวดวงหนึ่งในท้องฟ้ากว้างใหญ่และฉันก็กำลังหัวเราะอยู่บนดาวดวงหนึ่งมันก็เหมือนกับดาวทุกดวงได้หัวเราะไปพร้อมกันดังนั้นเธอเองก็จะมีดวงดาวที่หัวเราะได้ เขาพูดพร้อมหัวเราะต่อและถ้าเธอหายเศร้าหลังจากการจากลาของเราเธอจะยินดีที่ได้มารู้จักฉันเธอจะเป็นเพื่อนของฉันตลอดไปเธอจะอยากหัวเราะกับฉันจนเพื่อนของเธออาจจะแปลกใจที่เห็นเธอหัวเราะไปกับท้องฟ้าแล้วคนอื่นๆก็จะมองว่าเธอบ้าเห็นไหมเธอกำลังโดนฉันแกล้งนะ แล้วเจ้าชายน้อยก็หัวเราะต่อมาเจ้าชายน้อยก็เปลี่ยนมามีท่าทีที่เคร่งขรึมคืนนี้เธอรู้ไหมอย่ามานะเธอต้องไม่ให้มันกัดเธอนะงูพวกนี้ใจร้ายบางทีมันอาจจะกัดแค่เอาสนุกก็ได้ไม่ฉันจะไม่ยอมไปจากเธอแซงเต็กซูเปรีตอบเอ๊ะแต่จริงๆแล้วงูพวกนี้มันไม่มีพิษพอที่จะกัดเป็นครั้งที่สองหรอกและในคืนนั้นเจ้าชายน้อยก็แอบออกเดินทางไปอย่างไร้ร่องรอยหลังจากที่แซงเต็กซูเปรีรู้ตัวจึงรีบตามหาเจ้าชายน้อยและเขาก็ได้พบเธอเองเหรอเจ้าชายน้อยกล่าวทักทายพร้อมกับจับมือของแซงเต็กซูเปรีและพูดว่านี่ถ้าเธอเข้าใจผิดเธอจะเป็นทุกข์เอานะฉันอาจจะมีท่าทางเหมือนจะตายแต่มันไม่ใช่ความจริงหรอกร่างนี้ก็เหมือนกับเปลือกคราบเก่าๆมันไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าเลยในการทิ้งคราบนี้ไปหลังจากนี้ฉันขอสัญญาเวลาที่ฉันมองดวงดาวทุกดวงจะเป็นเหมือนบ่อน้ำของเธอที่ชวนให้ฉันเข้าไปดื่มส่วนเธอก็น่าจะสนุกนะเพราะเธอเองก็มีดวงดาวตั้งมากมายที่หัวเราะได้
เต็มท้องฟ้าไปหมดเลยเจ้าชายน้อยเงียบไปสักพักก่อนที่เขาจะร้องไห้และเขาก็พูดต่ออีกครั้งถึงตรงนี้แล้วให้ฉันเดินไปคนเดียวเถอะนะเจ้าชายน้อยนั่งลงพร้อมกับความกลัวแซงเต็กซูเปรีจึงนั่งลงข้างๆเจ้าชายน้อยได้พูดต่อเธอรู้ไหมดอกไม้ของฉันต้องรับผิดชอบเขาช่างอ่อนแอมากๆเขาไร้เดียงสาเขามีหนามเล็กเพียง4 หนามในการใช้ป้องกันอันตรายทั้งหลายเจ้าชายน้อยยืนขึ้นพร้อมกับมีแสงสะท้อนเป็นสีเหลืองๆที่ข้อเท้าของเขาเจ้าชายน้อยไม่ร้องไห้เลยครับแต่เขาค่อยๆล้มลงไปบนพื้นทรายใช่ครับเจ้าชายน้อยกลับดวงดาวไปแล้วหลังจากที่เวลาผ่านไป6 ปีแซงเต็กซูเปรีเริ่มหายเศร้าบ้างแต่มันก็แค่ส่วนหนึ่งเขารู้ดีว่าเจ้าชายน้อยกลับดาวไปแล้วเพราะในเช้าวันรุ่งขึ้นของวันที่จากลากันไปเขาไม่เห็นร่างของเจ้าชายน้อยตัวของแซงเต็กซูเปรีเขาชอบฟังเสียงดวงดาวยามค่ำคืนมันช่างเหมือนกับเสียงหัวเราะของเจ้าชายน้อยเหลือเกินและเขาก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนั้นเขาลืมวาดสายคาดหนังที่ใช้กระปอกข้อปากสำหรับแกะให้กับเจ้าชายน้อยทำให้เขากังวลว่าแกะตัวนั้นจะกินดอกไม้ของเจ้าชายน้อยไหมแต่อีกใจเขาก็คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้เพราะเจ้าชายน้อยจะนำแก้วมาครอบดอกไม้ของเขาไว้ทุกคืนและเขาจะเฝ้าดูแลแกะของเขาเป็นอย่างดีดังนั้นเขาจึงรู้สึกเป็นสุขและดวงดาวก็หัวเราะไปพร้อมกับเขาแต่ถ้าเจ้าชายน้อยลืมครอบแก้วหรือเจ้าแกะย่องมาในตอนดึกแล้วกินดอกไม้ดาวทุกดวงก็คงจะร้องไห้พร้อมกันทั้งจักรวาลแซงเต็กซูเปรีได้ทิ้งท้ายกับเราไว้ว่าถ้าคุณมีโอกาสเดินทางไปที่ทะเลทรายซาฮาราอย่าเพิ่งรีบเดินทางไปไหนนะรอตรงนั้นใต้ดวงดาวถ้าคุณเห็นเด็กตัวเล็กๆมาทักคุณแล้วเขาหัวเราะถ้าเขามีผมสีทองและไม่ตอบคำถามของคุณเวลาที่คุณถามได้โปรดส่งข่าวมาให้ฉันด่วนว่าเขากลับมาแล้วอย่าปล่อยให้ฉันต้องเศร้าอย่างนี้ต่อไปเลยโอ้โหอ่านไปผมก็เศร้าไปครับแล้วคุณผู้ฟังเป็นยังไงกันบ้างครับในตอนที่ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ครั้งแรกน้ำตาผมซึมเลยครับแต่พอได้อ่านซ้ำดูอีกทีนี้กลายเป็นร้องไห้เลยครับ เขาบอกกันว่าหนังสือเล่มนี้เสน่ห์ของมันคือแต่ละคนที่ได้อ่านจะมีการตีความในแบบของตัวเองถ้าเราอ่านตอนเด็กเราก็จะมีมุมมองในแบบหนึ่งผมเห็นหลายๆคนพูดกันว่ายิ่งพออายุเพิ่มขึ้นแล้วย้อนกลับมาอ่านอีกครั้งความหมายมันก็จะแตกต่างกันไปตามช่วงวัยหลังจากนี้จะเป็นมุมมองของผมจากการได้อ่านหนังสือเจ้าชายน้อยแต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่ามุมมองพวกนี้ผมได้มาจากการฟังคลิปเจ้าชายน้อยในช่อง YouTube ของพี่เอ๋นิ้วกลมรวมไปถึงช่อง The Standard และอ่านมาจากบทความหลาย ๆ ที่แล้วค่อยนำมาตกผลึกในแบบของตัวเองอีกทีผมจะขอตีความหมายวรรณกรรมเรื่องนี้โดยแบ่งประเด็นออกเป็น4 ส่วนนะครับ 1. คือเรื่องของการมองโลกแบบเจ้าชายน้อย 2. คือการเดินทางค้นหาความหมาย 3. กับดักของผู้ใหญ่ 4. ความสัมพันธ์และการจากลามาเริ่มกันที่ประเด็น 1 กันเลยครับการมองโลกแบบเด็ก ๆ คุณผู้ฟังสังเกตไหมครับว่าการมองโลกของเจ้าชายน้อยเป็นการมองโลกอย่างตรงไปตรงมามองด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ผมคิดว่าสิ่งนี้แหละครับมันคือแก่นแท้ของชีวิตอะไรที่เจ้าชายน้อยเขาไม่รู้หรือว่าไม่เข้าใจเขาก็จะเลือกที่จะถามคำถามออกไปตรงๆครับแต่ว่าคำถามของเขาจะเป็นการถามเพื่อทำความเข้าใจไม่ใช่เพื่อท้าทายความอยากรู้อยากเห็นอันไร้ขอบเขตของเจ้าชายน้อยทำให้เขามองเห็นโลกด้วยสายตาที่สดใสซึ่งผู้ใหญ่หลายๆคนมักจะมองข้ามสิ่งนี้ไปเจ้าชายน้อยไม่เข้าใจกับพฤติกรรมของผู้ใหญ่หลายๆอย่างที่มันช่างซับซ้อนอย่างเช่นการที่นักธุรกิจหมกมุ่นอยู่กับงานโดยไม่สนใจสิ่งรอบตัวแล้วก็พูดอวดตัวเองว่าตัวเองเป็นคนเอาการเอางานหวังที่จะครอบครองดวงดาวเพื่อสร้างกำไรแล้วก็เอากำไรนั้นมาซื้อดวงดาวต่อเป็นเจ้าของดวงดาวโดยที่ไม่ได้ดูแลหรือสร้างประโยชน์อะไรให้ดวงดาวเลยเจ้าชายน้อยเขามีการแสดงออกอย่างซื่อตรงครับเขารู้สึกอย่างไรเขาก็จะพูดออกไปแบบนั้นครับผมมองว่าเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองมากๆเลยครับเจ้าชายน้อยไม่เข้าใจว่ามนุษย์จะมียาแก้กระหายน้ำไปทำไมเพราะสุดท้ายเจ้าชายน้อยเขาก็จะเลือกเอาเวลาที่ประหยัดได้นั้นเดินกลับไปที่ลำธารอยู่ดีเพราะเขาให้คุณค่ากับสายน้ำมันไม่ใช่แค่การได้ดื่มน้ำแต่มันคือการได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่อยู่ตรงหน้าต่างหากเจ้าชายน้อยชื่นชมในความงามของสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันครับเช่นการนั่งมองพระอาทิตย์ตกดินหรือการชมเชยดอกกุหลาบเขาไม่ได้ยึดติดอยู่กับวัตถุนิยมเขามีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้คนโดยเฉพาะดอกกุหลาบของเขาต่อให้ตอนแรกเขาจะไม่เข้าใจในตัวดอกกุหลาบรวมไปถึงไม่เข้าใจในความรู้สึกของตัวเองแต่เขาก็ยังเป็นห่วงดอกกุหลาบเสมอกลัวดอกกุหลาบจะเป็นอันตรายแม้กระทั่งตอนที่ต้องจากลากันเจ้าชายน้อยก็ยังจะเอาที่ครอบแก้วมาครอบกุหลาบไว้ให้รวมไปถึงผู้คนจากดวงดาวต่างๆที่เจ้าชายน้อยได้พบเจอเจ้าชายน้อยสงสารคนถือโคมไฟที่ซื่อตรงต่อหน้าที่ของตัวเองและช่วยหาวิธีให้ชายผู้นั้นได้พักจากงานบ้าง
เจ้าชายน้อยเขากล้าที่จะยอมรับอารมณ์ของตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นความรักที่เขามีต่อดอกกุหลาบหรือความเศร้าที่ไม่เข้าใจในพฤติกรรมของผู้ใหญ่เวลาที่เขาอ่อนแอเขาก็จะยอมรับตัวเองสังเกตได้จากการที่เขาชอบพูดถึงการได้ดูพระอาทิตย์ตกดินครับความไร้เดียงสาของเจ้าชายน้อยนี่แหละครับที่ทำให้เราเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นมีความเห็นใจมีจิตใจที่บริสุทธิ์เพราะแบบนี้เจ้าชายน้อยจึงมองเห็นแก่นที่แท้จริงของชีวิตได้อย่างง่ายดายไม่ได้มีความซับซ้อนมารบกวนจิตใจเหมือนที่เราหลายๆคนโดนรบกวนกันอยู่ครับจริงๆแล้วการโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่มันไม่ใช่เรื่องที่แย่นะครับถ้าเราไม่ลืมความเป็นเด็กผมเองก็ต้องเตือนตัวเองบ่อยๆเพราะผมเองก็กลัวเหมือนกันกลัวว่าจะทำให้เจ้าชายน้อยในใจของผมผิดหวังหรือเสียใจที่ผมมัวแต่สนใจสิ่งต่างๆจนลืมคิดถึงเขาเราจะมาพูดถึงในส่วนที่2คือการเดินทางและค้นหาความหมายกันนะครับจุดเริ่มต้นการเดินทางของเจ้าชายน้อยผมมองว่ามันเกิดมาจากระยะห่างที่ใกล้กันมากเกินไปครับเจ้าชายน้อยได้พูดไว้ในตอนแรกว่าเราควรแค่ชมเชยและดมดอมมันก็พอไม่น่าเข้าไปใกล้ดอกไม้มากขนาดนั้นเลยเพราะเขาต้องรับฟังคำบ่นและความต้องการต่างๆที่ดอกไม้ขอพอเขาเริ่มหลงรักดอกไม้มากขึ้นก็ยิ่งทำให้เขาทุกข์ใจมากตามไปด้วยเขาเก็บทุกอย่างที่ดอกไม้พูดมาใส่ใจแล้วก็คิดมากจนเกินไปทำให้เกิดความเข้าใจผิดระหว่างกันในวันที่เจ้าชายน้อยคิดว่าตัวเองไม่รู้จักความรักมากพอเขาจึงออกเดินทางเพื่อตามหาสิ่งที่เป็นคุณค่าของเขาจริงๆสิ่งที่จะทำให้เขามีความสุขสำหรับผมแล้วเรื่องนี้มันเหมือนกับการถอยออกมาเพื่อมองปัญหาในมุมที่ไกลกว่าเดิมครับมันจะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้นผมสังเกตได้ชัดๆก็จากเรื่องของตัวเองนี่แหละครับบางทีเวลาที่เจอปัญหาเอาแต่จมอยู่กับมันเราอาจจะรู้สึกว่าปัญหามันใหญ่มากจนเลือกทางไหนก็แย่ทุกทางยิ่งคิดแบบนี้จิตก็ยิ่งปรุงแต่งไปต่างๆนานาแต่พอเอาตัวเองออกไปทำอะไรอย่างอื่นเช่นไปเดินเล่นไปมองท้องฟ้าไปหาสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆอยู่ดีๆทางแก้มันก็ผุดขึ้นมาในหัวยังไม่รู้ตัวเลยครับหรือบางทีเราอาจจะยังหาทางแก้ไม่เจอแต่มันก็จะรู้สึกได้ว่าเอาจริงๆปัญหานี้มันไม่ได้ใหญ่เท่าที่เรารู้สึกในตอนแรกอีกทั้งการเดินทางของเจ้าชายน้อยยังทำให้เขาได้พบเจอกับมิตรภาพใหม่ๆที่เขาเองก็จินตนาการไม่ได้ว่ามันจะหน้าตาเป็นอย่างไรเขาพบเจอกับผู้คนที่แตกต่างกันออกไปแต่ละคนให้ความสำคัญกับบางสิ่งไม่เหมือนกันในแง่ร้ายก็ยังมีแง่ดีเขาอาจจะพบเจอพระราชาที่ยึดติดอยู่กับอำนาจแต่เขาก็ได้ข้อคิดจากพระราชาว่าการที่เราออกคำสั่งมันจะต้องอยู่ภายใต้เหตุผลเพราะถ้าเราสั่งอะไรที่อีกฝ่ายไม่สามารถทำได้นั้นมันย่อมเป็นความผิดของเราเรื่องนี้อาจจะทำให้เจ้าชายน้อยตระหนักได้ถึงความคาดหวังที่ตัวเองมีต่อดอกไม้ถ้ามันสูงมากเกินไปจนดอกไม้ทำไม่ได้มันก็ไม่ใช่ความผิดของดอกไม้เช่นกันและจุดเปลี่ยนของการเดินทางก็คือการที่เจ้าชายน้อยได้พบกับสุนัขจิ้งจอกครับเขาได้รู้จักความหมายของความสัมพันธ์อย่างแท้จริงในชีวิตจริงของเราก็เหมือนกันครับในวันที่เราสับสนหรือว่ามองไม่เห็นคุณค่าเราก็ต้องออกไปค้นหาเหมือนที่เจ้าชายน้อยค้นหาว่ากุหลาบดอกนั้นเป็นดอกเดียวในจักรวาลจริงๆหรือเปล่าในช่วงเวลาที่เขายังไม่เข้าใจชีวิตมากพอเขาเห็นสวนกุหลาบเขาจึงผิดหวังแต่ในวันที่เขาได้เรียนรู้จากสุนัขจิ้งจอกแล้วเขายิ่งตอบตัวเองได้ชัดเจนมากๆครับว่ากุหลาบดอกนั้นมันคือจักรวาลทั้งจักรวาลของเจ้าชายน้อยเลยและเขาจึงหวนคืนกลับไปหาสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดของเขาการเดินทางครั้งนี้ทำให้เจ้าชายน้อยได้เข้าใจความรู้สึกของการพลัดพรากอย่างลึกซึ้งครับและได้เข้าใจแก่นของความผูกพันอย่างแท้จริงหลายๆคนอาจตั้งคำถามว่าแล้วทำไมถึงต้องออกมาก่อนถึงจะเห็นความสำคัญของกันและกันผมคิดว่าการที่เราจะสามารถตระหนักรู้ได้ถึงคุณค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้นั้นส่วนใหญ่แล้วมันก็ล้วนเกิดมาจากการสูญเสียไปก่อนทั้งนั้นครับเช่นบางคนมีวินัยในเรื่องการเงินก็เพราะเขาเคยใช้เงินแบบไม่คิดจนชีวิตไปสู่จุดที่แย่หรือไม่เขาอาจจะเคยไม่มีมาก่อนทำให้เขามองเห็นความสำคัญว่าในวันที่เขาใช้เงินไม่คิดมันนำพาอะไรมาสู่ชีวิตบ้างและเขาจะไม่มีวันกลับไปอยู่ในจุดนั้นอีกเป็นอันขาดอะไรทำนองนี้ครับความสัมพันธ์ก็เหมือนกันครับเราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไปเราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไปนี่เป็นเนื้อเพลงของวง25 Hour มีชื่อเพลงว่าไม่เคยครับและในประเด็นต่อมาครับเราจะมาพูดถึงกับดักของการเป็นผู้ใหญ่ครับเราจะมาตีความดาวแต่ละดวงที่เจ้าชายน้อยได้ออกเดินทางไปค้นพบกันครับว่าดาวดวงนั้นให้บทเรียนอะไรแก่เราบ้างดาว B612 นะครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของเจ้าชายน้อยเป็นตัวแทนของความไร้เดียงสาและความบริสุทธิ์ในวัยเด็กและเป็นจุดเริ่มต้นของการออกเดินทางครับการที่เจ้าชายน้อยได้พบกับพระราชาบนดาวดวงเล็กๆที่ไม่มีผู้คนแสดงให้เห็นว่าผู้ใหญ่บางคนต้องการที่จะควบคุมถึงแม้ว่าจะไม่มีความหมายอะไรเลยก็ตามแต่พระราชาก็ได้สอนบทเรียนว่าการตัดสินคนอื่นมันง่ายนักแต่หากตัดสินตัวเองได้เราจะเป็นผู้ที่มีปัญญาอย่างแท้จริงการที่เจอคนหลงตัวเองหมายความว่าคนคนนี้ต้องรอให้คนอื่นชมเชยถึงจะมองเห็นคุณค่าของตัวเองแต่จริงๆแล้วคุณค่านี้มันควรจะเกิดขึ้นได้เองจากภายในของเขาส่วนคนขี้เมาเป็นตัวแทนของการหลบหนีความจริงและการเสพติดดื่มเพื่อลืมความละอายที่ต้องดื่ม
เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นซึ่งไม่ยอมแก้ที่ต้นตอของมันสุดท้ายปัญหาก็วนอยู่ไม่รู้จบต่อมานะครับก็เป็นดาวที่เจ้าชายน้อยนะครับได้พบเจอกับคนที่จุดโคมไฟครับคนจุดโคมไฟเป็นคนที่เจ้าชายน้อยเห็นใจมากที่สุดในบรรดาผู้ใหญ่ที่เขาพบเลยครับเขาเป็นคนที่ขยันในการทำหน้าที่ต้องจุดตะเกียงนาทีละครั้งตัวละครนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ก็จริงแต่ก็บ่งบอกถึงความไร้สาระของกิจวัตรที่เขาทำอยู่ด้วยครับชวนให้เราตั้งคำถามว่าถ้าหากวันนี้กิจวัตรที่เราเคยทำมันไม่ได้มีความหมายแล้วเราควรจะเลิกยึดติดกับมันดีไหมต่อมานะครับคือนักภูมิศาสตร์ครับเขาเป็นคนที่เอาแต่รวบรวมข้อมูลโดยไม่ได้สัมผัสกับสถานที่ที่เขาศึกษาอย่างแท้จริงเขาแทบจะไม่เคยได้เห็นความงดงามของชีวิตด้วยตัวเองเลือกที่จะเชื่อและฟังจากคำบอกเล่าของคนอื่นและนักธุรกิจหนุ่มผู้หมกมุ่นอยู่กับการนับและครอบครองดวงดาวเป็นตัวแทนของความทะเยอทะยานครับเป็นผู้ที่คลั่งไคล้ในวัตถุนิยมชีวิตของเขาอะไรๆก็เป็นตัวเลขไปซะหมดยึดติดกับการเป็นเจ้าของแสดงให้เห็นว่าผู้ใหญ่บางคนมองข้ามสิ่งที่มีค่าอย่างแท้จริงนี่คือตัวอย่างของการที่เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่และอาจจะหลงลืมความเป็นเด็กครับเราหลายๆคนอาจจะหมกมุ่นกับนิสัยข้างต้นบางนิสัยมากจนเกินไปมันเหมือนกับว่าเรากำลังติดกับดักที่ทำให้เรายิ่งห่างไกลจากความหมายของชีวิตเราครับและส่วนสุดท้ายนี้นะครับจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์และการจากลาครับส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมมองว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของหนังสือเล่มนี้เลยครับการตีความของหนังสือมันตีความได้หลากหลายมากๆในส่วนแรกเราจะมาพูดถึงนางเอกของเรื่องคือดอกไม้ของเจ้าชายน้อยหรือดอกกุหลาบนั่นเองอย่างที่ผมบอกไปครับว่าดอกกุหลาบดอกนั้นเป็นทั้งจักรวาลของเจ้าชายน้อยเลยทีเดียวมีคำพูดหนึ่งที่เขาพูดไว้อย่างน่าเศร้ามากๆเลยก็คือถ้าแกะกินดอกไม้ของฉันก็เปรียบเสมือนดาวทุกดวงได้ดับลงในที่นี้ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ดอกไม้ดอกนี้น่าจะหมายถึงบุคคลที่เป็นที่รักของเขาครับอาจจะเป็นคนรักเป็นภรรยาอะไรทำนองนี้ครับดอกกุหลาบดอกนี้เป็นดอกกุหลาบที่สวยและงดงามแต่ก็มีความเย่อหยิ่งในแบบของคนสวยอยู่เช่นกันความสัมพันธ์ของเจ้าชายน้อยได้เกิดขึ้นหลังจากที่เจ้าชายน้อยได้ดูแลดอกกุหลาบดอกนั้นครับเขาใส่ใจในทุกรายละเอียดจนเก็บไปคิดมากและเกิดความทุกข์ใจจากตอนแรกที่เขาเป็นแค่ผู้เฝ้ามองแต่พอเขาได้เข้าใกล้กับดอกกุหลาบได้รับฟังคำบ่นต่างๆของดอกกุหลาบได้เห็นแง่มุมที่ไม่ได้งดงามต้องคอยเอาใจใส่ทำตามสิ่งที่ดอกกุหลาบร้องขอเจ้าชายน้อยเขาก็เลยเกิดความสับสนครับเขายังคงรักดอกไม้แต่เขาไม่เข้าใจความรู้สึกแย่ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเขาสังเกตได้จากการที่เขาพูดว่าจริงๆแล้วฉันควรจะตัดสินเธอจากการกระทำของเธอไม่ใช่แค่คำพูดเพราะสิ่งที่ดอกกุหลาบทำก็คือดอกกุหลาบทำให้เขามีความสุขครับทำให้ดวงดาวของเขาเต็มไปด้วยความหมายแล้วที่เจ้าชายน้อยพูดว่าฉันควรจะเห็นความอ่อนหวานที่ซ่อนอยู่ใต้มารยาของเธอดอกไม้ก็มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายเช่นนี้แหละฉันอ่อนหัดเกินกว่าจะรู้จักรักสะท้อนให้เห็นว่าการที่ดอกกุหลาบมาขอให้เจ้าชายน้อยดูแลจริงๆแล้วมารยานั้นมันแฝงไปด้วยความอ่อนหวานครับคนรักของเราบางทีเขาก็มีอารมณ์อ่อนไหวที่อาจจะดูเอาแต่ใจไปบ้างแล้วซีนนี้เป็นอีกซีนที่ผมหลงรักมากๆเลยครับผมขอเจาะลึกลงไปนิดนึงนะครับในวันที่เจ้าชายน้อยได้มาร่ำลากับดอกไม้เขาได้รดน้ำให้ดอกไม้เป็นครั้งสุดท้ายการจากลานี้มันทั้งเศร้าแล้วก็ซึ้งใจมากๆเลยครับดอกกุหลาบได้บอกกับเจ้าชายน้อยว่าฉันนี่โง่จริงๆฉันผิดเองที่ทำให้เธอรู้ไม่ได้ว่าฉันรักเธอจริงๆทำตัวเองให้มีความสุขนะทิ้งเจ้าฝาครอบแก้วนั้นเถอะฉันไม่ได้ต้องการสักหน่อยโอ้โหผมรู้สึกว่าประโยคบอกลานี้มันเศร้ามากๆเลยครับการที่เราต้องแยกทางกับใครสักคนโดยที่ยังรักและหวังดีต่อกันมันเจ็บปวดสุดๆเลยครับการที่ดอกกุหลาบบอกกับเจ้าชายน้อยว่าจริงๆแล้วตัวเขาเองไม่ได้ต้องการฝาครอบแก้วนั้นผมมองว่าดอกกุหลาบเขาไม่ได้ตั้งใจจะโกหกนะครับที่ผ่านมาดอกกุหลาบแค่อยากจะอ้อนเจ้าชายน้อยครับอยากให้เจ้าชายน้อยคอยดูแลเพื่อที่จะได้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมันเหมือนในชีวิตของเราเลยครับบางอย่างเราก็พอทำเองได้นั่นแหละแต่ถ้ามีคนรักอยู่ด้วยก็อยากจะอ้อนเขาหน่อยแต่การพูดจาของดอกกุหลาบอาจจะดูมีความยิงๆเอาแต่ใจนิดนึงแต่ผมมองว่าเขาก็น่ารักในแบบของเขานะครับการที่ดอกกุหลาบบอกว่าจริงๆแล้วอากาศในตอนกลางคืนมันสดชื่นสำหรับเขาเพราะเขาเป็นดอกไม้นะผมมองว่าอันนี้ดอกกุหลาบพยายามจะทำให้เจ้าชายน้อยสบายใจครับว่าไม่ต้องห่วงอะไรดอกกุหลาบเลยทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วถ้าลมมันแรงมากเกินไปอากาศเย็นกว่าปกติดอกกุหลาบเองก็แย่เหมือนกันครับและเรื่องหนอนกุหลาบก็บอกว่าเขาต้องยอมทนถ้าอยากรู้จักกับผีเสื้อผมตีความว่าชีวิตบางครั้งเราก็ต้องพบเจอกับเรื่องร้ายๆเพราะสิ่งเหล่านี้จะบ่มเพาะกลายเป็นความสดใสให้แก่เราในอนาคตและกุหลาบได้บอกว่าเขาจะได้มีหนอนกับผีเสื้อมาเยี่ยมเยียนในวันที่เจ้าชายน้อยต้องจากไปแสนไกลผมคิดว่าดอกกุหลาบเขาเปรียบเจ้าชายน้อยเป็นความสดใสในชีวิตของเขาครับการที่มีเจ้าชายน้อยอยู่ตรงนี้ทำให้เขาไม่ต้องการอะไรเพราะดอกกุหลาบเป็นคนขอให้เจ้าชายน้อยเอาฝาแก้วมาครอบให้เขาแต่ในเมื่อความสดใสในชีวิตของดอกกุหลาบกำลังจะจากไปแล้วดอกกุหลาบก็ขอให้เขาได้พบเจอกับผีเสื้อเพื่อหล่อเลี้ยงหัวใจของตัวเองคำที่ดอกกุหลาบบอกว่าส่วนสัตว์ร้ายอย่างเสือฉันก็ไม่กลัวหรอกเพราะฉันมีหนามแหลมคมเอาจริงๆผมน้ำตาไหลเพราะประโยคนี้เลยครับ
ผมว่ามันโคตรชีวิตจริงเลยครับความรู้สึกมันเหมือนวันที่แม่เราโทรมาถามว่าเราสบายดีไหมแล้วเราก็ฝืนตอบไปว่าสบายดีทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเราแทบจะลุกยืนไม่ไหวดอกกุหลาบเขาไม่อยากให้เจ้าชายน้อยต้องเป็นกังวลครับในเมื่อเลือกที่จะไปแล้วก็ขอให้เจ้าชายน้อยมีความสุขกับทางที่เลือกเขาจะใช้หนาม4 หนามที่ตัวเองมีปกป้องตัวเองให้ได้มากที่สุดโอ้โห เราต้องปาดน้ำตาแล้วไปพูดถึงซีนของสุนัขจิ้งจอกกันต่อครับสุนัขจิ้งจอกนะครับเป็นผู้ที่สอนบทเรียนอันล้ำค่าให้กับเจ้าชายน้อยและพวกเราทุกคนครับแต่ก่อนหน้าที่เจ้าชายน้อยจะไปเจอสุนัขจิ้งจอกเนี่ยเขาได้ไปเจอกับภูเขาบนโลกที่สูงเสียดฟ้าและดอกกุหลาบอีก 5,000 ดอกที่อยู่ในสวนในวันที่เจ้าชายน้อยได้ออกมาเจอโลกกว้างเขารู้สึกว่าคุณค่าของตัวเองถูกลดทอนลงไปเขาไม่ใช่ผู้ยิ่งใหญ่เพราะเขาครอบครองแค่ดอกไม้ธรรมดากับภูเขาไฟที่สูงแค่หัวเข่าของเขาอันนี้ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีสักครั้งในชีวิตที่เราผ่านความรู้สึกตรงนี้กันมาครับเราเปรียบเทียบสิ่งที่ตัวเองมีกับทุกสิ่งรอบตัวในตอนที่ผมเป็นเด็กครับแค่ผมเห็นกล่องดินสอของเพื่อนที่มันเป็นรูปการ์ตูนสวยงามเนี่ยแล้วกล่องของผมเป็นแค่กล่องดินสอเก่าๆธรรมดาผมก็เศร้าใจแล้วครับแต่จริงๆแล้วคุณค่าของเหล่านั้นมันอยู่กับประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยกันครับดังนั้นมันจึงไม่อาจจะตัดสินกันได้ว่าภูเขาสูงบนโลกมันจะมีความหมายกว่าภูเขาไฟของเจ้าชายน้อยนั่นเองครับมาพูดถึงคุณครูสอนวิชามิตรภาพอย่างสุนัขจิ้งจอกกันต่อครับสุนัขจิ้งจอกได้สอนวิธีการสร้างความสัมพันธ์ให้เจ้าชายน้อยเขาได้อธิบายครับว่าคนเราตอนที่ยังเป็นคนแปลกหน้าของกันและกันเนี่ยมันก็ต่างไม่ได้มีความหมายอะไรต่อกันแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใกล้ชิดกันแล้วเราจะกลายเป็นหนึ่งเดียวของกันและกันคำพูดนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เจ้าชายน้อยรู้ว่าจริงๆแล้วดอกกุหลาบที่ดาว B612 ไม่ได้โกหกเลยครับว่าตัวเองมีแค่ดอกเดียวในจักรวาลและสุนัขจิ้งจอกก็ได้สอนเรื่องของความไม่สมบูรณ์แบบในชีวิตให้เราด้วยครับคำถามที่สุนัขจิ้งจอกถามเจ้าชายน้อยไปแล้วก็พบว่าดาวของเจ้าชายน้อยไม่มีนายพรานที่ตัวเองกลัวแต่ก็ไม่มีไก่ที่ตัวเองชอบเหมือนกันนายพรานเป็นคนเลี้ยงไก่ดังนั้นมันเลยต้องมาคู่กันอันนี้มองได้หลายมุมเลยครับถ้าเปรียบเป็นความรักก็คงหมายถึงว่าหากเรารักใครสักคนเราชื่นชมในด้านที่งดงามของเขาเราก็ต้องยอมรับในข้อเสียของเขาด้วยเช่นกันและผมเองก็ยังชอบคำพูดของสุนัขจิ้งจอกที่เขาบอกว่าถ้าเธอทำให้ฉันเชื่องชีวิตของฉันจะสดใสมากขึ้นฉันจะเรียนรู้ฝีเท้าของเธอว่ามันแตกต่างจากเสียงฝีเท้าอื่นๆเสียงฝีเท้าของคนทำให้ฉันต้องหนีไปที่โพรงใต้ดินแต่เสียงฝีเท้าของเธอจะเรียกฉันออกมาราวกับว่านั่นคือเสียงเพลงเต้นรำโอ้โหคุณผู้ฟังเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับเมื่อไหร่ที่เราได้ทำความคุ้นเคยกับใครสักคนเราสามารถแยกสัมผัสจากเขาได้อย่างชัดเจนว่าสัมผัสนี้มันไม่เหมือนสัมผัสไหนๆบนโลกอ้อมกอดจากครอบครัวหรือแม้กระทั่งการได้ยินเสียงของคนสำคัญในเวลาที่เราแย่มันก็เหมือนกับว่าคำปลอบใจของโลกทั้งใบมาอยู่ตรงนี้แล้วส่วนที่สุนัขจิ้งจอกบอกว่าทุ่งข้าวสาลีจะกลายเป็นตัวแทนของเจ้าชายน้อยผมคิดว่าเราหลายๆคนก็น่าจะเป็นนะครับมันเคยมีประโยคที่เขาบอกกันว่าเราซ่อนคนบางคนไว้ในเพลงบางเพลงซึ่งมันอาจจะเป็นเพลงที่เราชอบร้องด้วยกันอะไรทำนองนี้ครับอย่างตัวผมเองก็เหมือนกันครับเมื่อก่อนผมไม่ได้สนใจกับความงดงามของพระอาทิตย์สักเท่าไหร่แต่พอผมได้รู้จักกับแฟนผมพระอาทิตย์ก็ได้ขึ้นอยู่ในใจของผมเสมอเลยครับแต่ก็ร้อนบ้างนะครับในบางวัน อันนี้ผมล้อเล่นนะครับกลับมาที่สุนัขจิ้งจอกของเราครับเขาได้บอกกับเจ้าชายน้อยว่าการสร้างความสัมพันธ์ต้องใช้ความอดทนในตอนแรกต้องนั่งห่างกันหน่อยฉันจะฉายตาดูเธอแต่เธออย่าพูดอะไรนะเพราะภาษาคือที่มาของความเข้าใจผิดในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์ทุกคนมีกำแพงในใจเสมอครับเราต้องค่อยๆให้มันเป็นไปและภาษาคือที่มาของความเข้าใจผิดลองมองมุมนี้ในเรื่องของเจ้าชายน้อยและดอกกุหลาบก็ได้ครับดอกกุหลาบเองก็รักเจ้าชายน้อยอยากให้เจ้าชายน้อยคอยดูแลดอกกุหลาบเพื่อที่ทั้งสองจะได้ใกล้ชิดกันแต่วิธีการพูดของดอกกุหลาบทำให้เจ้าชายน้อยทุกข์ใจจนกลายเป็นความเข้าใจผิดกันไปซึ่งบางทีเราก็ต้องได้ยินเสียงที่คนรักของเราไม่ได้พูดเหมือนกันครับอย่างเช่นวันไหนที่คุณแม่ของเราพูดจาไม่ดีหรือทำตัวไม่น่ารักลองนึกถึงมื้ออาหารในทุกๆเช้าที่เขาเตรียมไว้ให้เราดูเสียงนี้จะชัดกว่าเสียงที่เขาพูดแน่นอนครับถ้าเธอเคยมาหาฉันตอน4 โมงพอบ่าย3จิตใจของฉันก็จะเริ่มมีความสุขคำพูดนี้ของสุนัขจิ้งจอกได้สื่อว่าการเฝ้ารอคนสำคัญมันทำให้เขาเห็นถึงคุณค่าของความสุขครับคงเหมือนกับเราครับที่เฝ้ารอทุกคืนวันศุกร์เพื่อที่จะได้ออกไปพักผ่อนคนสำคัญทำให้ช่วงเวลาของเรามีความหมายมากขึ้นครับเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับในตอนเด็กๆพอเรามีคนที่ชอบแรงจูงใจในการไปโรงเรียนมันเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยครับจากที่เราไม่อยากจะตื่นไปโรงเรียนมันกลายเป็นว่าเราไม่อยากหยุดเรียนเลยสักวันอยากไปเจอกับคนที่แอบชอบที่โรงอาหารตอนพักกลางวันและถ้าวันไหนเขาหยุดเรียนเราก็จะว้าวุ่นใจสุดๆต้องไปตามสืบข่าวจากคนอื่นๆเขาไม่สบายเหรอเป็นอะไรมากหรือเปล่า และสุนัขจิ้งจอกก็ได้บอกไว้อีกครับว่าพิธีรีตองก็เป็นสิ่งสำคัญมันเป็นสิ่งที่ทำให้วันๆหนึ่งมีความหมายเป็นพิเศษอันนี้
อาจจะหมายถึงวันสำคัญต่างๆในชีวิตเราเช่นวันเกิดวันครบรอบหรือจะมองเป็นเรื่องของการกระทำที่เรามอบให้กันก็ได้ครับเช่นการสอบถามถึงความฝันที่เรามีร่วมกันการรับฟังปัญหาของกันและกันในทุกๆช่วงสิ่งเหล่านี้จะเหมือนกาวที่ยึดความสัมพันธ์ของเราไว้ดอกกุหลาบในสวนทั้ง 5,000 ดอกนั้นสวยงามและน่าอภิรมย์แต่ไม่ได้มีความหมายอะไรต่อเจ้าชายน้อยเลยครับในที่สุดเจ้าชายน้อยก็ได้เข้าใจว่าดอกกุหลาบที่เขามีเป็นดอกเดียวในจักรวาลจริงๆเพราะว่าเจ้าชายน้อยได้สร้างความสัมพันธ์กับดอกกุหลาบเขาได้ทนุถนอมเป็นอย่างดีบางคำพูดของดอกกุหลาบเจ้าชายน้อยไม่ได้ชอบแต่ก็ยอมที่จะทนฟังเพราะดอกกุหลาบบนดาว B612 คือสิ่งที่เขารักและก่อนที่เจ้าชายน้อยจะจากสุนัขจิ้งจอกไปสุนัขจิ้งจอกก็ได้สอนให้เรารู้ครับว่าความสัมพันธ์กับการจากลามันเป็นเรื่องธรรมดาเจ้าชายน้อยบอกสุนัขจิ้งจอกว่าเห็นไหมสุดท้ายเราก็ต้องจากกันสุดท้ายเราก็ต้องมาร้องไห้เสียใจกันแต่จริงๆแล้วทั้งคู่ต่างได้มอบสมบัติที่มีค่าไว้ให้แก่กันและกันครับหลังจากนี้ทุ่งข้าวสาลีที่เคยไร้ประโยชน์สำหรับสุนัขจิ้งจอกมันจะกลายเป็นทุ่งข้าวที่เต็มไปด้วยความทรงจำและเป็นตัวแทนของเพื่อนที่เขารักมากที่สุดแน่นอนเช่นเดียวกับเจ้าชายน้อยครับสุนัขจิ้งจอกเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เจ้าชายน้อยค้นพบความหมายของชีวิตเปรียบเป็นแสงสว่างที่นำทางในการเดินทางกลับไปหาหัวใจคำพูดของสุนัขจิ้งจอกที่บอกว่าเราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจเท่านั้นสิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นได้ด้วยตานี่คือข้อความเปลี่ยนชีวิตที่ผมได้มาจากสุนัขจิ้งจอกเลยครับผมขอตีความว่าบางทีเราอาจจะใส่ใจกับเรื่องของวัตถุสิ่งของความมั่งคั่งความงามหรือความสำเร็จภายนอกมากจนเกินไปแต่ลืมไปว่าสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขได้อย่างแท้จริงมันอาจจะเป็นความรักความจริงใจความเมตตาที่ต้องใช้หัวใจเท่านั้นเพื่อสัมผัสในช่วงแรกของความสัมพันธ์หน้าตาอาจจะเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้เราเข้าหากันแต่สุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะรู้ว่าแก่นของมันจริงๆแล้วก็คือสิ่งที่เราผ่านมาด้วยกันต่างหากความเคารพความไว้ใจที่มีต่อกันมันคือสิ่งที่เราลงทุนในความสัมพันธ์ร่วมกันยิ่งเราลงทุนในสิ่งนั้นมากเท่าไหร่สิ่งเหล่านั้นมันก็จะยิ่งมีคุณค่าและมีความหมายในชีวิตของเรามากขึ้นเท่านั้นเหมือนกับที่สุนัขจิ้งจอกได้บอกว่าเวลาที่เสียไปให้ดอกกุหลาบทำให้ดอกกุหลาบมีค่ามากขึ้นเธอต้องไม่ลืมมันเธอต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เธอมีความสัมพันธ์ด้วยมาถึงตัวละครสุดท้ายที่เราจะลืมพูดถึงไม่ได้เด็ดขาดนั่นก็คือแซงเต็กซูเปรีผู้เขียนหนังสือเล่มนี้หรือนักบินของเรานั่นเองครับตอนที่แซงเต็กซูเปรีได้พบเจอกับเจ้าชายน้อยสิ่งที่ทำให้นักบินคนนี้ยอมเปิดใจได้จุดเริ่มต้นมันคือรูปภาพของเขาที่คนอื่นมองว่าเป็นหมวกแต่เจ้าชายน้อยมองเห็นเป็นงูหลามที่กินช้างเข้าไปทั้งตัวซึ่งมันเป็นสิ่งที่นักบินต้องการจะสื่อเจ้าชายน้อยคือคนแรกที่ให้การยอมรับในสิ่งที่นักบินเป็นและเจ้าชายน้อยก็ได้ขอให้นักบินวาดแกะให้ซึ่งแกะตัวนั้นผมคิดว่ามันน่าจะหมายถึงความไร้เดียงสาของเด็กครับที่ไม่ได้ต้องการอะไรที่มันซับซ้อนเขาอยากได้แกะให้ไปช่วยกินต้นไทรตอนที่มันยังเป็นต้นอ่อนอยู่เพื่อที่ดาวของเขาจะได้ไม่พังและหลังจากที่นักบินวาดแกะให้เจ้าชายน้อยก็ไม่พอใจจนสุดท้ายนักบินวาดกล่องแล้วบอกว่าแกะอยู่ในนั้นเจ้าชายน้อยกลับยินดีและชื่นชอบมันมากๆอาจจะตีความได้ว่าการรับรู้ต่อโลกใบนี้ของเด็กและผู้ใหญ่แตกต่างกันครับเราอาจจะมองว่าทุกอย่างต้องเป็นรูปธรรมและจับต้องได้เท่านั้นแต่เจ้าชายน้อยเขามองเห็นสิ่งที่เขาต้องการได้ด้วยจินตนาการและหัวใจครับและการวาดแกะนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายน้อยกับนักบินครับและต้นไทรบนดาว B612 ผมคิดว่าอาจจะหมายถึงนิสัยไม่ดีที่อยู่ในตัวของพวกเราครับบางทีนิสัยพวกนั้นมันอาจจะทำให้เรามีความสุขจนแยกไม่ออกว่าอันไหนคือกุหลาบอันไหนคือต้นไทรถ้าเราแยกออกว่าอันไหนคือกุหลาบเราจะสามารถดูแลและบ่มเพาะเพื่อให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่สวยงามแต่ถ้าเราแยกไม่ออกและปล่อยให้ต้นไทรได้เติบโตไม่แน่ชีวิตของเรามันอาจจะต้องพบเจอกับภัยบางอย่างก็ได้ครับดังนั้นในทุกๆวันเจ้าชายน้อยจึงต้องมาคอยถอนวัชพืชพวกนี้เป็นวินัยที่เราควรจะมีในชีวิตครับและภูเขาไฟทั้ง3ลูกของเจ้าชายน้อยที่เขาคอยขูดเขม่าภูเขาไฟเขาได้พูดว่าภูเขาไฟพวกนี้ก็เหมือนปล่องไฟในบ้านผมเลยคิดว่าภูเขาไฟอาจจะหมายถึงสิ่งที่เขาให้คุณค่าหรือเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเขามีความหมายอาจจะเป็นงานเช่นการขับเครื่องบินการเขียนหนังสือและภูเขาไฟที่เขาได้บอกว่ามันได้ดับลงไปแล้วแต่ก็ไม่แน่ใจว่าดับสนิทจริงๆไหมก็อาจจะเป็นเรื่องของการวาดรูปครับที่เขาล้มเลิกไปเพราะคำพูดของผู้ใหญ่ที่ดูถูกความฝันของเขาอะไรทำนองนี้ครับในส่วนต่อมาเราไปพูดถึงดีเทลของเช้าวันที่8กันครับในวันที่8ที่นักบินกับเจ้าชายน้อยอยู่ด้วยกันวันนี้เป็นวันที่นักบินน้ำหมดเกลี้ยงเลยครับในตอนที่เจ้าชายน้อยเขาบอกว่าเขาเองก็หิวน้ำเหมือนกันและชวนนักบินออกไปหาบ่อน้ำจริงๆแล้วผมคิดว่าเจ้าชายน้อยเนี่ยเขาไม่ได้หิวน้ำหรอกครับแต่เจ้าชายน้อยอยากมีประสบการณ์ในการออกค้นหาบ่อน้ำร่วมกับนักบินมากกว่ามันบ่งบอกว่าเขาอยากร่วมฝ่าฟันอุปสรรคไปกับนักบินเพื่อที่จะได้มีความสุขและประสบความสำเร็จร่วมกันในวันที่คนพบบ่อน้ำและบ่อน้ำกลางทะเลทรายอาจจะหมายความว่าโ
โอกาสบางอย่างที่รอเราอยู่ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามันโหดร้ายครับเปรียบได้ว่าในความโชคร้ายยังมีสิ่งดีๆให้เรารอค้นพบหรือถ้ามองเป็นคนก็อาจจะมองได้ว่าคนเราถึงจะดูลึกลับซับซ้อนขนาดไหนแต่ทุกคนต่างก็มีบ่อน้ำอยู่ในใจของตัวเองซึ่งมันอาจจะเป็นความอ่อนโยนหรือสติปัญญาของเขาฉะนั้นอย่ามองใครเพียงแค่ผิวเผินส่วนตอนที่นักบินอุ้มเจ้าชายน้อยขึ้นมาแล้วเขารู้สึกว่าเหมือนเขากำลังประคองสมบัติอันบอบบางมันเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยครับที่นักบินได้พบกับบ่อน้ำหมายความว่าบ่อน้ำคือความหมายของชีวิตการที่แซงเต็กซูเปรีได้พบกับเจ้าชายน้อยก็แปลว่าเขาได้เจอความหมายของชีวิตแล้วนั่นเองครับเขาได้รู้แล้วว่าอะไรคือสิ่งที่มีค่าสำหรับเขาอาจจะมองได้ว่าจริงๆแล้วเจ้าชายน้อยก็คือจิตใจอีกด้านหนึ่งของแซงเต็กซูเปรีที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสาการที่เขาได้ค้นพบตัวตนด้านนี้ของตัวเองอีกครั้งนั่นคือบ่อน้ำที่จะทำให้เขารอดชีวิตครับและคำพูดที่เจ้าชายน้อยได้พูดกับนักบินว่าฉันดีใจที่พบว่าเครื่องยนต์ของเธอขาดอะไรเธอจะได้กลับบ้านของเธอได้มันก็เหมือนกับการที่เราได้เจอสิ่งที่ต้องการในชีวิตอย่างแท้จริงครับมันคือสิ่งที่มีความหมายของเรานั่นแหละครับเราจะไม่มีวันได้สิ่งนั้นหากเราไม่รู้ว่าเราต้องการมันเหมือนกับที่เจ้าชายน้อยรู้ไงครับว่าสิ่งที่เขาตามหามาตลอดเขาได้ครอบครองมันไว้ตั้งนานแล้วเพียงแค่เขาอาจจะยังไม่เข้าใจมันอยู่ในจุดที่เขาจากมาแล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของเขาด้วยนั่นก็คือดอกกุหลาบบนดาว B612 ครับเมื่อนักบินและเจ้าชายน้อยเจอสิ่งที่ทั้งคู่ต่างตามหาแล้วทีนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องแยกย้ายกันกลับบ้านครับแน่นอนครับอย่างที่สุนัขจิ้งจอกเคยสอนพวกเราไว้ความสัมพันธ์กับการจากลาเป็นเรื่องธรรมดาเราต่างได้ฝากสมบัติอันล้ำค่าไว้ที่ส่วนที่ลึกที่สุดในหัวใจของกันและกันเจ้าชายน้อยมีแกะมีกรงใส่แกะมีปลอกครอบปากแกะที่นักบินวาดไว้ให้เป็นตัวแทนแกะตัวนั้นจะเป็นส่วนที่สำคัญในชีวิตของเจ้าชายน้อยที่จะคอยกินต้นไทรเพื่อไม่ให้มันมาทำลายดวงดาวที่เจ้าชายน้อยและดอกกุหลาบได้อยู่ร่วมกันส่วนนักบินเองก็มีดวงดาวทุกดวงบนท้องฟ้าที่หัวเราะได้เป็นเพื่อนของเขาเป็นตัวแทนของเจ้าชายน้อยความหมายมันลึกซึ้งมากๆเลยครับที่เจ้าชายน้อยบอกกับนักบินว่าหลังจากนี้นายจะชอบดวงดาวทุกดวงเจ้าชายน้อยจะสื่อว่าดวงดาวของเขามันเล็กจนไม่สามารถมองเห็นได้จากโลกแต่มันก็อยู่บนท้องฟ้ากว้างนั่นแหละดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่แซงเต็กซูเปรีได้กวาดตาขึ้นไปมองบนท้องฟ้าดวงดาวทุกดวงก็คือตัวแทนของเจ้าชายน้อยเช่นกันเพราะว่าสิ่งสำคัญไม่อาจมองเห็นได้ด้วยดวงตาแต่ต้องใช้หัวใจครับและสำหรับเจ้าชายน้อยแล้วดวงดาวทุกดวงก็เป็นเหมือนบ่อน้ำที่เขาอยากจะเข้าไปดื่มกินมันคำพูดนี้เหมือนกับตอนที่สุนัขจิ้งจอกได้เปรียบทุ่งข้าวสาลีเป็นตัวแทนของเจ้าชายน้อยเลยครับจริงๆแล้วบ่อน้ำก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเจ้าชายน้อยแต่หลังจากที่เขาได้สร้างความสัมพันธ์กับนักบินแล้วภาพในวันที่พวกเขาสองคนฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันเพื่อตามหาบ่อน้ำมันจะตราตรึงไปชั่วชีวิตของเจ้าชายน้อยเช่นกันครับเจ้าชายน้อยได้จากลาพวกเรากราบดาวของเขาไปแล้วครับเจ้าชายน้อยเขาเข้าใจความหมายของคำที่สุนัขจิ้งจอกได้พูดไว้อย่างชัดเจนว่าเราต้องรับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยเจ้าชายน้อยเห็นถึงความไร้เดียงสาของดอกกุหลาบและเขาได้รู้แล้วว่าจริงๆดอกกุหลาบช่างแสนบอบบางเขาพร้อมที่จะกลับไปดูแลดอกกุหลาบผู้ที่เป็นทั้งจักรวาลของเขาความรักที่เจ้าชายน้อยมีให้ดอกกุหลาบผู้ที่เปรียบเสมือนนางเอกของเรื่องมันไม่มีเงื่อนไขและไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับถึงแม้เขาจะไม่เข้าใจดอกกุหลาบในตอนที่เขาจากมาแต่เจ้าชายน้อยไม่เคยที่จะไม่รักดอกกุหลาบของเขาเลยทุกๆการเดินทางของเจ้าชายน้อยมันคือการศึกษาโลกในอีกมุมตั้งคำถามในสิ่งที่อยากรู้และหามุมมองไปปรับใช้เพื่อทำความเข้าใจกับดอกกุหลาบเมื่อความรักมอบให้แล้วจะกลายเป็นความผูกพันชั่วนิรันดร์แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับเคยพบกับเจ้าชายน้อยบ้างหรือยังถ้ายังไม่เคยค่ำคืนนี้ลองออกไปดูดวงดาวด้วยกันนะครับอย่างน้อยๆเราอาจจะได้ยินเสียงหัวเราะของเขาดังมาจากที่ไหนสักแห่งบนฟากฟ้าสัญญานะครับว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนพวกเราจะไม่ปล่อยให้เจ้าชายน้อยสูญหายไปจากหัวใจของพวกเราถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองจากช่องเราเล่าเรื่องกันนะครับและสำหรับใครที่อยากเป็นนายทุนเลี้ยงกาแฟผมตอนนี้ช่องของเราเปิดให้สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเติบโตของช่องเราเล่าเรื่องกันครับไว้พบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ